บสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะฮะเอาประเด็นแรกก่อนเลยกัมพูชาคุณผู้ชมครับแหม่ถ้าเขามีความตั้งใจที่จะใช้เวที JBC คุยกับเราตั้งแต่ตอนแรกมันก็คงไม่นำพาสถานการณ์มาถึงวันนี้นะฮะแหมตอนแรกก็จะไปศาลโลกอยู่นั่นแหละเราคุย JBC ก็ไม่ยอมมาคุยสุดท้ายวันนี้กลับตาลปัดฮะอยากจะคุย JBC กับเราบอกว่า JBC มันเร็วทวิภาคีคุยกันระหว่างไทยกัมพูชาแล้วมันจบเร็วไม่ต้องไปศาลโลกนั่นคือคำกล่าวอ้างของท่านฮุนมาเนตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาเมื่อไม่กี่วันผ่านมานะครับเพื่อที่จะบอกว่าเราคุย JBC ดีกว่าไม่ต้องไปศาลโลกเพราะมันเร็วกว่านี่คือสถานการณ์ที่ทำให้เราคิดเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายการเมืองในประเทศของกัมพูชาตอนนี้รอแร่ใช่หรือเปล่ากดดันหนักใช่หรือเปล่ากำลังจะใกล้เลือกตั้งใช่หรือเปล่าต้องหาทางลงแล้วนะครับเพราะว่าประชาชนในประเทศเขาคงจะตั้งคำถามกับรัฐบาลของเขาว่าเสียดินแดนให้กับไทยทั้งที่ดินแดนเหล่านั้นมันเป็นของไทยอยู่แล้วนะครับก็ต้องหาทางลงตอนแรกแข็งกร้าวเหลือเกินตอนนี้ก็อ่อนลงเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นและสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองครับคนไทยเราไปเที่ยวที่ปราสาทตาควายแล้วก็เนิน350คุณผู้ชมครับเป็นภาพนะที่ทำให้คนไทยหลายคนประทับใจจริงๆนะคนต่อแถวกันนะ1,000-2,000 คนเลยนะครับแล้วการที่จะไปตรงนี้มันยากมากนะครับมันเหนื่อยร้อนก็ร้อนนะครับแต่ก็เต็มใจไปเนี่ยฮะต่อแถวกันไปแบบนี้แต่สุดท้ายกลายเป็นดราม่าฝั่งกัมพูชาครับเพราะเขาโวยเขาบอกเฮ้ยไทยมันปล้นดินแดนเขานี่คือภาพคนไทยไปในช่วงสงกรานต์คุณผู้ชมครับแหมดูแล้วชื่นใจนะฮะคุณผู้ชมแต่ท่ามกลางเสียงด่าทอของฝั่งของกัมพูชาก็กลับมีกระแสข่าวดีลลับครับบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยส่งคนสนิทมาง้อไทยครับขอให้เปิดด่านที่ผ่านมาเนี่ยเราผิดไปแล้วไม่น่าเดินหมากนี้ไม่น่าเดินเกมนี้เลยนะรู้สึกผิดกับเรื่องของคลิปเสียงอันนี้เขาออกมาปฏิเสธนะแต่มันมีข่าวเล่าข่าวลือมาแบบนี้อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะกับข่าวนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆอีกท่านหนึ่งครับรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับเขาแบนไทยใช่ไหมแบนสินค้าไทยใช่ไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองใส่เสื้อที่เป็นแบรนด์ของคนไทย FBT ฟุตบอลไทยอ้าวเขาก็ด่ากันสิครับเอาตกลงนี่คุณจะแบนสินค้าไทยแต่ทำไมชนชั้นนำของประเทศของกัมพูชาใช้สินค้าของแบรนด์ไทยหรือว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับคุณผู้ชมกัมพูชาประมาณนี้เดี๋ยววิเคราะห์เจาะลึกกันแต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยน้ำมันตลาดโลกเนี่ยราคามันก็ลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้ลดก็ประมาณสัก 10-20% แล้วแหละแต่ในประเทศไทยหน้าปั๊มนะฮะน้ำมันยังคงราคาอยู่นะครับเนื่องจากว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยตอนนี้ติดหนี้นะติดลบอยู่ประมาณ 60,000 ล้านนะครับก็พยายามที่จะเอาเงินไปโปะเข้าไปกองทุนน้ำมันนะฮะณตอนนี้คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับการเมืองไทยก็ร้อนแรงไม่เบาเพราะว่าโพลของสถาบันพระปกเกล้านะครับก็ออกมาว่าท่านสุภจีนะฮะก็นำโด่งเลยนะครับในเรื่องของความนิยมนะฮะแบบนี้ทำให้ท่านอนุทินนี่ร้อนหนาวหรือเปล่านะครับและอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่สหรัฐอเมริกาสรุปแล้วนะฮะมีข่าวเล่าข่าวลือว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีการคุยกันเจรจากันอีกรอบหนึ่งนะฮะระหว่างสหรัฐอเมริกานะกับอิหร่านนะว่าอาจจะหาข้อยุติในเรื่องของการทำสงครามได้หรือไม่อาจจะมีข่าวดีหลังสุดสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับและประเด็นหนึ่งที่ผมค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือประเด็นของชาวอิสราเอลที่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลเขาถกกันสนั่นเลยนะครับว่าเกาะพะงันเนี่ยจะกลายเป็นสาขา2ของเทลอาวีฟแล้วใช่หรือไม่ติดตามอย่างใกล้ชิดทุกประเด็นกับท่านแรกนะครับท่านเป็นแอดมินเพจ Thai Armed Force นะครับคุณอนาลโยกอสกุลครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรืออาจารย์โก้ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเรามาดูบรรยากาศอีกนิดนึงได้ไหมฮะ
ไปดูบรรยากาศคนไทยเที่ยวปราสาทตาควายเนิน 350 นะครับคุณผู้ชมต้องใช้ความอุตสาหะมากเลยนะใช่ไหมคุณอารยไปตรงเนี้ยรถติดยาวมากแล้วฝุ่นมากเลยนะจริงๆตรงเนี้ยผมเคยนั่งไปแต่แบบเราก็ผมว่าทุกคนคงอยากเห็นนะว่าเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมามันคืออะไรของจริงจะร้อนขนาดไหนฝุ่นจะตลบขนาดไหนแต่เราก็ไป 13-16 เมษายนที่ผ่านมาประเทศไทยได้เปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้าชมพื้นที่ประวัติศาสตร์การสู้รบก็คือปราสาทตาควายและเนิน 350 ครับบรรยากาศเขาบอกเป็นไปอย่างคึกคักนะฮะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลถึงวันละประมาณ 2,000 คนเลยซึ่งประชาชนที่เข้ามาชมในพื้นที่ก็ได้กราบสักการะส่งน้ำพระสมเด็จองค์ปฐมเพื่อความเป็นสิริมงคลและแสดงความเคารพรำลึกถึงวีรชนทหารกล้าบริเวณอนุสาวรีย์นักรบกล้าเนิน 350 นะครับแต่ภาพที่คนไทยไปท่องเที่ยวตรงนี้ไปทำความเคารพในพื้นที่นี้ทำให้ฝั่งกัมพูชาเกิดความไม่พอใจอย่างหนักโดยสื่อและรัฐบาลกัมพูชาออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงโดยอ้างว่าพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 เป็นดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาตามแผนที่ฝรั่งเศสสยามรวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ออกแถลงการคัดค้านและประนามกรณีที่ไทยสร้างถนนติดตั้งรูปปั้นและจัดกิจกรรมท่องเที่ยวโดยถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยพร้อมเรียกร้องให้ไทยถอนกำลังพลและอุปกรณ์ออกจากพื้นที่ทันทีและขอให้แก้ปัญหาผ่านคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC คุณปฏิเสธ JBC เราตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอเราพยายามเรียกร้อง JBC นี่แต่คุณไปศาลโลกใช่ไหมผมจำไม่ผิดใช่ไหมคุณอารยุเข้ามารายการเราหลายรอบนะอาจารย์โก้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมใช่ก็ตอนนี้สตอรี่มันก็กลับกันไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้คือแต่ก่อนเราพยายามจะคุยเราพยายามจะให้เขาคุย JBC นะเพราะจริงๆก็คือเหตุผลแบบคุณมาเน็ตแหละคือมันจบง่ายแล้วขึ้นศาลโลกเลยไม่รู้อีกนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเขาอาจจะตัดสินให้เราชนะก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุยทวิภาคีดีกว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เอาไปศาลโลกอย่างเดียวก็ตอนนั้นน่ะทั้งที่เขาก็รู้จริงๆแล้วเนี่ยโดยทางกฎหมายเนี่ยมันไปศาลโลกมันไม่สำเร็จอยู่แล้วเพราะถ้าเราไม่ยอมไปมันก็ไม่ได้แต่ผมว่ามันคงเป็นเรื่องการเมืองในประเทศของเขาอะแล้วพอมารอบเนี้ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่ารอบ 2เขาแพ้ไงแพ้เยอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าแบบเนี้ยก็เลยต้องหามุกอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมาก็ไม่อยากพูดคำนี้นะแต่เพื่อกลบความพ่ายแพ้เพื่อเบี่ยงเบนบางประเด็นที่เขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบเรามากหลังจากรอบ2เป็นต้นมามันก็เป็นแทคติกที่พอเข้าใจได้ว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้เงียบมานานนะกรณีกัมพูชาแต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาพูดเป็นที่พูดถึงนะสำหรับกัมพูชาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมว่ามันหลายๆอย่างนะก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าความชัดเจนอย่างนึงคือว่าชาวบ้านที่มาสร้างบ้านของกัมพูชานะที่มาสร้างแบบหนองจานหนองยาแก้วนะเขาเข้าบ้านเขาไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงเพราะว่าเราควบคุมพื้นที่นั้นอยู่แม้ว่าโดยทฤษฎีแล้วเรามองดูคุณจะมามีปัญหาอะไรมันเป็นเส้นของเราก็ที่ของเราอะแต่ในมุมของเขาก็ถือว่าเป็นที่ของเขาดังนั้นเนี่ยพอชาวบ้านเขาไม่ได้เข้าบ้านที่เขาสร้างอยู่ไม่ได้เนี่ยรัฐบาลกัมพูชาจะพูดยังไงก็ตามเนี่ยมันแก้ข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ได้ผมแก้ข้อเท็จจริงไม่ได้เนี่ยมันก็มีเสียงสะท้อนกลับมาว่าไหนบอกชนะเสียมได้สบายไงไอ้คำพูดที่เคยบิ้วกันมาแบบหลายปีอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเสียหน้าด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เนี่ยเรื่องน้ำมันเรื่องปัญหาของอิหร่านตอนนี้ผมมันกระทบกับทุกคนนั่นแหละเศรษฐกิจมันก็แย่ก็ผมว่าโดยรวมๆอ่ะมันก็เป็นวิธีการที่เขาใช้มาตลอดอ่ะเขาก็พอมันมีปัญหานี้มากงั้นก็มาเคลมสงกรานต์แล้วกันงั้นก็มาทำนู่นทำนี้แล้วกันให้มันมีประเด็นเปลี่ยนไดเวิร์ตความสนใจมันก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามันก็อันนั้นแหละเป็นเหตุผลหลักอาจจะเป็นเหตุผลอื่นด้วยนะครับเช่นเรื่องพลวัตทางการเมืองในประเทศเขาหรือว่าเรื่องปัญหาที่มันเป็นปัญหาทางเทคนิคจริงๆมันก็คงมีเพียงแต่ว่าผมว่าเหตุผลหลักคือการเมืองของเขาแหละอาจารย์โก้จะวิเคราะห์เพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับดูเหมือนว่าเขาเล่นใหญ่นะฮะความนิยมทางการเมืองของเขาตกต่ำใช่หรือเปล่าผมว่าคุณเซนกับโดนัลด์ทรัมป์เป็นโรคเดียวกันเมื่อวานพูดอะไรวันนี้พูดอีกอย่างเช้านี้พูดอะไรเย็นนี้พูดอีกอย่างนาทีที่เราพูดอะไรนาทีนี้พูดอีกอย่างอย่างที่คุณโยว่าเขาจะต้องการไปศาลโลกหัวเด็ดเท้าขาดจะไปศาลโลกให้ได้ไทยเราอยากจะเจรจา JBC อยู่ดีๆมาวันนี้จะเจรจา JBC แล้วและมีอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนโดนัลด์ทรัมป์ก็คือปากบอกว่ามาเจรจากันเถอะ JBC เรายอมเจรจากับคุณแล้วแต่อีกนาทีหนึ่งก็พูดว่านี่ไงไทยไปรุกแผ่นดินเขาไปยึดแผ่นดินเขมรเขาแล้วคุณจะเจรจาแล้วคุณมาพูดแบบนี้แล้วคุณจะหวังอะไรเพราะฉะนั้นผมว่ากัมพูชากับ
โดนัลด์ทรัมป์นี่วิเคราะห์ยากพอๆกัน เพราะว่า เมื่อวานพูดอะไรวันนี้พูดอีกอย่าง แต่ประเด็นก็คือว่าข้อเท็จจริงที่เราต้องเข้าใจก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนักมาก ครับ ตั้งแต่ก่อนสงครามอิหร่านเขามีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว เขาเป็นหนี้จีนอยู่ประมาณ 4,000 ล้าน ตั้งแต่ปีที่แล้วเขาพยายามจะยืมเงินจาก IMF เพื่อที่จะมาแค่ใช้จ่ายประจำวันนะครับจนบัดนี้ IMF ก็ยังไม่ไฟเขียวให้ยืมเงิน เจอวิกฤตสงครามวิกฤตน้ำมันเข้าไปใหญ่นะครับน้ำมันของกัมพูชาเนี่ยเขานำเข้า 100%เขาไม่มีโรงกลั่นเรามีโรงกลั่นประมาณ 45%เขานำเข้าจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นตั้งแต่เรามีปัญหากับกัมพูชา เราก็ลดการส่งออกน้ำมันให้กับกัมพูชาแล้ว มีวิกฤตน้ำมันขึ้นมาอีกณปัจจุบันเราอย่างเป็นทางการก็จะไม่ส่งออก อย่างเป็นทางการนะไม่ส่งออก แต่ อย่างเป็นทางการนะ เราก็มีคนไทยที่เป็นนายทุนที่ใจกว้างมากๆ อุตสาห์กักตุนจากคนไทย แล้วก็ลักลอบไปส่งให้เขาเพราะว่าคนไทยใจกว้าง เราเป็นพี่น้องอยู่เราคนไทยใจกว้าง อันนี้ฟังดูดีนะ ผมเป็นคนโลกสวย ผมเป็นคนโลกสวยแล้วคนที่กักตุนมา คนที่กักตุนจากคนไทยเนี่ยเราเอาไปให้เขานะ เข้าใจกว้าง เข้าใจกว้าง โอเค เป็นบุญใหญ่ด้วยนะ เป็นบุญใหญ่ใช่เป็นบุญใหญ่ แต่ยังไงก็เหอะมันก็ไม่พออยู่ดี เขามีวิกฤตน้ำมันอย่างมาก น้ำมันสำรองจริงๆเขาเนี่ยมีอยู่ไม่ถึงเดือนเดียวด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นณตอนนี้มันจะกระทบจากวิกฤตเป็นหายนะแล้วมันกระทบสินค้า มันกระทบทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮุนเซนคุณมาเน็ตณต้องการณตอนนี้มากที่สุดก็คือ quick win quick win ที่เขามองว่าจะจับต้องได้คืออะไร เจรจา JBC กับประเทศไทย และอาจจะทำให้นั่นคือสิ่งที่เขาหวังนะอาจจะทำให้ประชาชนของเขาสามารถกลับเข้าบ้านได้ แต่บ้านที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือบ้านที่อยู่ในเขตแดนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นบ้านของใครกันแน่มันซับซ้อนไปหมดผมเลยพูดไงว่าคุณเซนนี่เหมือนโดนัลด์ทรัมป์ โอเค ก่อนที่จะไปขยายเพิ่มเติมนะครับ ภาคประชาชนของกัมพูชาเองนะครับอินฟลูเอนเซอร์ของชาวกัมพูชานะครับก็มีการอัดคลิปโจมตีไทยว่ากำลังปล้นดินแดนของเขานะฮะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ อะไรสร้างถนนบนดินแดนของขมายกูเพื่อจะบิดเบียนความเป็นจริงเหรอคะตรงนั้นก็ยังไงก็เป็นดินแดนของขมายกูพวกมึงปล้นไม่ได้หรอกค่ะนะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะที่สร้างถนนให้ประเทศของกูยังไงพวกมึงก็หนีกฎหมายไม่ได้พวกมึงจะใช้กำลังมาปล้นดินแดนของขมายกูพวกมึงคิดว่าพวกกูจะยอมรับหรือไงอย่าย่ามจะสร้างถนนแล้วจะให้ประชาชนพวกมึงนี่มาเยี่ยมยังไงพวกมึงก็เอาดินแดนพวกกูไม่ได้ค่ะแล้วพวกกูก็ขอบคุณมากนะคะที่พวกมึงแรงภาคกันนะช่วยสร้างถนน อันนี้คือฝั่งเขานะเขาอธิบายแบบนี้นะครับผู้ชมแต่ข้อเท็จจริงก็คือปราสาทตาควายเนิน350ในไทยนะฮะคุณผู้ชมครับและเราก็สร้างใช่ไหมให้คนไทยเนี่ยได้ขึ้นไปในช่วงสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมซึ่งมีหลายท่านก็บอกเหมือนกันบอกไอ้นี่วิเคราะห์ก็เป็นกุศโลบายที่ดีนะให้นักท่องเที่ยวไทยขึ้นไปเหมือนเป็นการแสดงอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณอนันต์โย ดีก็ดีอย่างน้อยที่สุดอ่ะคนไทยยิ่งแถวนั้นเป็นคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเต็มๆนะแล้วเขาก็อดทนเพื่อพวกเราอ่ะให้กองทัพเนี่ยปิดงานให้ได้มานานเขาก็ถือว่าก็ถูกแล้วแหละให้ชาวบ้านแถวนั้นได้เป็นบุคคลกลุ่มแรกที่ได้เห็นแผ่นดินของไทยที่เรากลับคืนมาได้นะครับผมว่ามันก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เนี่ยที่เราพูดเรื่องตาควาย350เนี่ยพอมาเห็นจริงเนี่ยเราก็ข้างบนมันสวยนะเป็นมองลงไปเนี่ยเห็นบนดินแดนกัมพูชาเข้าไปลึกเป็น10 กิโลเลยแล้วก็บรรยากาศดีฐานแถวนี้เขาบอกว่าเช้ามีทะเลหมอกด้วย แบบนี้ คล้ายแบบนี้ใช่แต่ตอนนี้อาจจะเป็นหมอก PM เยอะเพราะเขาเผากันเพียบเลยกัมพูชา ตอนนี้ใช่ไหม โอ้เผาลมควันเอาเป็นว่า อันนี้ไม่ใช่หมอกแล้ว อันนี้ไม่ใช่หมอกอันนี้ควันใช่แต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะเป็นที่ที่สวยนะครับผมว่ามันก็ดีแล้วก็อย่างหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างหนึ่งอะถ้าพูดกันตรงๆแล้วเราบริหารจัดการพื้นที่เรามีนักท่องเที่ยวของไทยเข้าไปมันก็คือการยืนยันสิทธิ์ในการจัดการส่วนเขตแดนจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวอนาคตก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เรายึดไว้ก่อนว่าแผนที่เราคือตรงนี้ดังนั้นนี่คือที่ของเราดังนั้นก็ถ้าข้อตกลงที่กัมพูชาเซ็นเอาไว้ก็คือว่าตอนนั้นมีการปะทะกันหยุดปะทะทหารใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นตรงนี้เราก็ทำตามข้อตกลงที่เซ็นกันนั่นแหละก็เราอยู่ตรงนี้ก็จบแค่นั้นใช่ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะถ้าเกิดเราจะชี้แจงหรือว่าจะตอบโต้อะไรก็บอกว่าก็เนี่ย
รัฐมนตรีกลาโหมคุณก็มาเซ็นข้อตกลงนี้กับผมก็ทำตามข้อตกลงนี้ก็ฐานผมอยู่ตรงนี้มันดันอยู่ตรงนี้นี่เองส่วนเขตแดนเราก็ยึดถือว่านี่คือของเราแต่ officially เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวประชุมเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ผมว่าคุณเสียศักดิ์ยังไม่ว่างประชุมหรอกเพราะว่าคุณเสียศักดิ์ต้องดีลเรื่องโอมานก่อนต้องดีลเรื่องน้ำมันต้องตั้งนู่นตั้งนี่เดี๋ยวค่อยประชุมก็ได้เดี๋ยวว่างๆกันเพิ่มเติมนิดนึงคุณผู้ชมฮะท่านเสียศักดิ์พงษ์เกตแก้วท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะท่านอยู่ที่โอมานและให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ที่โอมานนะท่านบอกว่าไงรู้ไหมไม่ใช่เราไม่กล้าเจรจานะแต่มันอยู่ที่เราพร้อมหรือเปล่าใช่นึกออกป่ะคุณก็รอไปเด็กคุณอยากจะเจรจาคุณก็แสดงความเจตจำนงว่าคุณอยากจะเจรจาจริงๆเราไม่ได้กลัวการเจรจาแต่ไม่ใช่ว่าคุณอยากเจรจามาเราต้องรีบโดดไปเจรจาไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วเราพูดมาหลายปีนะเป็น10 ปีแล้วว่าไอ้นี่เรื่อง JPC ควรเคลียร์ให้มันจบทางนั้นเราก็ดึงไปดึงมาว่าไปเพิ่งมาแต่ตอนนี้ถ้าถามว่าปัญหาอะไรมันสำคัญกว่ากันตอนนี้ผมว่าปัญหาเรื่องน้ำมันปัญหาเรื่องเฮอร์มุสเนี่ยสำคัญมากกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันหยุดยิงแล้วไงมันยังนิ่งๆได้ดังนั้นเนี่ยเป็นผมจะไม่รีบผมบอกตรงปีหน้าก็ได้เราไม่ต้องรีบนะอาจารย์กูถ้าเป็นยุทธศาสตร์ของคุณศรีศักดิ์ผมต้องยกนิ้วโป้งให้เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากก็รอไปเรื่อยๆคนที่จะลำบากขึ้นเรื่อยๆก็คือเขาไม่ใช่เราและถ้าเขาลำบากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วพอมาถึงโต๊ะเจรจาเมื่อไหร่เขาก็จะยอมเรามากกว่าเรายอมเขาเพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณเสียศักดิ์รอไปก่อนไม่ต้องรีบเห็นด้วยอย่างมากเล่นเกมเป็นคนนี้เล่นเกมเป็นแต่คนที่เดือดร้อนและคนที่แบบต้องการให้เจรจาให้เปิดด่านเร็วที่สุดก็คือฮุนเซนกับคุณมาเนตคุณผู้ชมครับแม้ว่าฉากหน้าเขาจะประนามเราเรื่องของพื้นที่นี้นะใช่ไหมฮะคุณโยกับอาจารย์โก้จะประนามขนาดไหนแต่เหมือนว่าหลังบ้านเนี่ยพยายามจะส่งคนมาดีลลับกับเราบอกเฮ้ยเนี่ยที่ผ่านมาเราผิดไปแล้วเราไม่ควรทำอย่างนี้เลยตัดสินใจผิดพลาดอยากจะให้เราช่วยเปิดหน่อยได้ไหมเปิดด่านได้ไหมอันนี้คือเป็นรายงานข่าวคุณวาสนานานุ่วมซึ่งเป็นนักข่าวสายทหารนะตัวยงของประเทศไทยก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าเบื้องหลังฮุนเซนส่งคนสนิทตัวเองระดับออกยามาเจรจาลับกับทหารไทยเพื่อยอมรับผิดและขอให้ไทยเปิดด่านเท็จจริงแค่ไหน2ท่านมองยังไงในเกมนี้และเขาลำบากขนาดนี้ใช่หรือไม่พักสักครู่ช่วงหน้ากลับติดตามครับความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่คัดพิเศษจากสวนเนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยวเปลือกบางสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอมหวานทานเพลินแค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้วหวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอพิเศษสุดปกติถุงละ49 บาทวันนี้3ถุงเพียง100 บาทต้นตำรับจังหวัดสตูลอร่อยเพลินแถมได้ช่วยชุมชนมีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี2รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น14นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น16นิ้วสั่งซื้อออนไลน์สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้กลับมากันต่อนะครับผู้ชมชมไปเถียงอยู่กับอาจารย์โก้นะครับและก็คุณอนาลโยคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะมีหลายครั้งหลายโอกาสนะครับที่เราจะเห็นว่ามีการเคลมจากฝั่งของกัมพูชาอะไรที่เป็นของไทยแล้วก็ไปเคลมว่าเป็นของกัมพูชาแล้วก็ล่าสุดก็มาแล้วนะฮะทำให้คนไทยพูดถึงเยอะเหลือเกินก็คือจะเคลมสงกรานต์เป็นของเขาคุณผู้ชมครับประเด็นสงกรานต์เดี๋ยวได้คุยแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมเอาประเด็นของคุณเซนก่อนที่คุณวาสนานานุ่วมพี่เล็กเนี่ยบอกว่าเนี่ยเบื้องหลังคุณเซนส่งคนมาคุ
คุยกับทหารคุยกับฝั่งของเรานี่แหละส่งถึงขั้นออกยามาคุยเลยนะนี่คุณเซนบอกผ่านออกยาคนสนิทคุยทหารไทยรับว่าพลาดปมคลิปอังเคิลรบไทยน่าเสนอฟื้นฟูสัมพันธ์ส่งอุปทูตเขมรกลับไทยเขาอยากจะส่งอุปทูตเขมรกลับมาไทยไทยจะเปิดประตูรับกลับมาเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคุณจะส่งคุณคิดอยากจะส่งก็ส่งได้แต่ไทยจะรับกลับหรือไม่อะไรยังไงอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับผู้ชมแต่ประเด็นนี้น่าสนใจคุณอนาลโยคิดยังไงครับว่ามันมีมูลมากน้อยแค่ไหนที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยส่งคนมาเจรจามาคุยผมว่าถ้าพี่เล็กวาสนาพูดมันก็คงจริงแหละแกพูดมันก็ไม่พลาดหรอกเรื่องประมาณนี้แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะปกติผู้นำก็ต้องมีแบ็กชันแนลคุยกันแล้วก็ปกติถ้าจะเจรจาอะไรเรื่องใหญ่แบบนี้เขาต้องส่งมาแบบเหมือนกับปูเส้นเรื่องก่อนว่าเดี๋ยวมันจะอยากมีงี้นะเหมือนมาวัดการตอบสนองของฝั่งไทยว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราตอบรับอะไรเนี้ยจะได้แบบมีสตอรี่ต่อไปเดี๋ยวเราจะเจรจากันแล้วนะเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นอย่างเชิงก่อนนี่เชิงก่อนใช่ก็เหมือนกับที่ใช่เหมือนกับที่ปากีสถานเนี่ยคุยแบ็กชันแนลกับอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยก่อนที่จะมีดีลกันเจอกันมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทำนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราตอบกลับไปอย่างนี้ว่าโอเคพูดนี้ก็ดีแต่ให้ไปพูดอย่างเงี้ยแบบเป็นทางการแล้วกันซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแสดงท่าทีกลับไปแหละว่าเราไม่ได้รับไมตรีตรงนี้หรือว่าเราไม่ได้รับว่าเราอยากจะเอาประเด็นเนี้ยมาเป็นประเด็นที่เราจะพิจารณาดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หรอกซึ่งพอเราพูดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องปฏิเสธแหละใช่ไหมทางการเมืองเขาปฏิเสธไงบอกว่าไม่ได้ส่งคนมาแต่ผมว่ามันมีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้แต่เราเองเราก็ได้ข่าวมามันมีการคุยอยู่ตลอดระหว่างไทยกับกัมพูชาแค่มันเป็นการคุยแบบว่าเพื่อหาทางลดความร้อนแรงหรือว่าพอลบกันแล้วเนี่ยเพื่อหาทางว่าจะจบยังไงอะไรยังไงเพื่อมาดูเจตจำนงกันของแต่ละฝ่ายแต่รอบนี้โดยเงื่อนไขทางการเมืองของฝั่งไทยด้วยนะฮะผมว่าให้ตายยังไงเนี่ยเรื่องเปิดด่านเรื่องอะไรเนี่ยยังทำไม่ได้อีกพักใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยคงไม่มีใครโง่พอทางการเมืองอ่ะที่จะฝ่ากระแสความไม่พอใจกัมพูชาตอนนี้ของคนไทยอ่ะที่จะเปิดด่านดังนั้นเนี่ยมันเป็นคำขอที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่มันก็อาจจะเป็นการตอกย้ำอีกครั้งด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขาอยู่ในใจตั้งแต่คลิปอังเคิลแล้วอ่ะจนถึงตอนนี้เขาก็ท่องแต่เรื่องเปิดด่านก็แปลว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกับเขาจริงๆอาจารย์ก็เสริมนะประเด็นนี้ว่าเขาส่งคนมาคุยอ่ะมีความเป็นไปได้แล้วถ้ามาจากพี่เล็กวาสนานี่นะเขาเครดิตสูงอยู่แล้วนะว่าตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงก็ส่งคนมาทั่วโลกเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็ต้องแบ็กแชนแนลก่อนจะเจรจาบนโต๊ะก็จะต้องส่งคนมาคุยใต้โต๊ะก่อนเป็นเรื่องธรรมดาอย่างมากแต่ผมสนใจคีย์เวิร์ดอันนึงนะครับคืออะไรฮะรับพลาดสำหรับผมแล้วนะครับผมว่าก่อนที่จะไปถึงการพิจารณาว่าจะเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านผมอยากฟังก่อนว่าที่คุณรับว่าพลาดเนี่ยคุณพลาดอะไรและคุณจะแก้ไขยังไงและคุณจะชดเชยค่าเสียหายยังไงก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านถ้าเขารับพลาดจริงอันนี้น่าคิดพลาดคือพลาดอะไรด้วยใช่ไหมพลาดอะไรด้วยก็คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับมันจะต้องเริ่มต้นด้วยความจริงใจและก็ต่อด้วยความโปร่งใสที่จะมานั่งคุยกันถ้าเราเริ่มไม่จริงใจและต่อด้วยความไม่โปร่งใสเราก็จะไม่มีวันคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการรับว่าพลาดสำหรับผมส่วนตัวนะผมยินดีที่จะเงี่ยหูฟังแต่ผมยังไม่จะพูดถึงเรื่องเปิดด่านปิดด่านผมจะเงี่ยหูฟังก่อนว่าคุณพลาดอะไรจะแก้ไขยังไงและจะชดเชยความเสียหายยังไงคำถามก็คือว่าอาจารย์โก้บอกว่ามันต้องเริ่มจากความจริงใจและโปร่งใสและที่ผ่านมามีความจริงใจและโปร่งใสหรือเปล่าคุณผู้ชมเป็นคนตอบถ้าได้ติดตามข่าวใช่นี่ที่อาจารย์โก้พูดผมเห็นด้วยนะคือจริงอันนี้ฟังพวกทหารเขาคุยกันนะเขาบอกว่าตั้งนานแล้วแหละเป็น10 ปีแล้วเขาบอกคุยกับกัมพูชาเนี่ยเขามีเทคนิคก็คือจริงๆอ่ะอันนี้พูดกันแบบหยาบนะคือต้องตบให้มึนก่อนถึงจะคุยกันรู้เรื่องเพราะถ้าเกิดว่าตบให้มึนก่อนก็คือตบให้มึนหมายว่ากดดันเขาจนเขารู้สึกว่าไม่ไหวละเขาถึงจะยอมคุยแต่ถ้าเกิดจู่ๆมานั่งคุยอย่างเงี้ยกัมพูชาจะแบบซ้ายมั่งขวามั่งพูดอย่างทำอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่จริงใจถ้าเกิดว่าตอนนี้เหมือนกับกัมพูชาเริ่มมึนแล้วเราก็ทำที่อาจารย์โก้พูดก็ได้โอเคคุณยอมรับว่าพลาดก็ดีแล้วใครๆก็รู้ว่าคุณพลาดยังไงล่ะยอมรับมาสิแล้วก็คุณจะแก้ไขยังไงแสดงความจริงใจก่อนให้เรารู้สึกว่ารอบนี้คุณพร้อมละคุณเอาจริงละถ้าจะคุยอันนั้นแหละเป็นก้าวแรกแล้วคุณโยคิดว่าตอนนี้เขามึนไหม
ตอนนี้ ผมว่าก็เริ่มมึนแล้วนะถ้าไม่มึนอ่ะเขาคงไม่ร้อนรนรีบส่งออกยามารีบทำนู่นทำนี่รีบมาทำจุดประเด็นนู่นนี่จู่ๆก็สงกรานต์จู่ๆก็นู่นนี่นั่นหรอกมันเป็นประเด็นที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะปูทางไปสู่อะไรบางอย่าง หรือพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบี่ยงเบนอะไรบางอย่าง มันก็เป็นไปได้ผมว่าเขาเริ่มมึนแล้วล่ะ เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชม เขามึนจากวิกฤตเศรษฐกิจด้วยเขามึนจากเศรษฐกิจของเขามึนจากวิกฤตน้ำมันเขามึนจากการไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงระหว่างจีนกับสหรัฐด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่ฮุนเซนนั้นต้องการที่จะให้รางวัลโนเบลกับโดนัลด์ทรัมป์เขาต้องการที่จะตั้งชื่อถนนไฮเวย์ในประเทศของเขาเป็นโดนัลด์ทรัมป์ไฮเวย์ด้วยทั้งสองสิ่งนี้นะครับคุณคิดดูสีจิ้นผิงโอเคไหมประเทศจีนโอเคไหมทั้งที่เรามองว่ากัมพูชานั้นอยู่ในอานัตของจีนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแสดงท่าทีออกนอกหน้าอย่างมากว่าจะไปเลียแข้งเลียขาโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นมันทั้งวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองภายในวิกฤตการเมืองระดับภูมิภาควิกฤตภูมิศาสตร์การเมืองด้วยอย่างที่คุณโยว่ามันมึนไปหมดไม่ใช่แค่มึนเรื่องชายแดนมันมึนทุกเรื่องตอนนี้คือโดนัลด์ทรัมป์เหมือนเขาไม่สามารถที่จะรับการตอบสนองจากโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช่ไหมเพราะโดนัลด์ทรัมป์เองเขาก็ไปยุ่งกับอิหร่านอยู่นะตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ลืมไปแล้วว่าคุณเป็นใครลืมไปแล้วว่าลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วครับเขาเคยมาเซ็นไอ้นี่นะเป็นสักขีพยานก็พอเขาบินกลับไปเราก็ยิงกันต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์ไม่ไว้ใจใครแล้วแบบนี้โดยเฉพาะคุณเซนกับคุณมาเนี่ยเขาลืมไปแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องต่อไปมึนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ครับถ้าย้อนกลับไปในปี 2566 นะครับทางยูเนสโกนะก็รับรองเทศกาลสงกรานต์ของไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับโดยในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากจนกลายเป็นเทศกาลระดับโลกไปแล้วนะครับมีนักท่องเที่ยวและอินฟลูเอนเซอร์ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมาร่วมงานนะครับด้วยความเต็มใจด้วยความสมัครใจเองนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำเป็นคลิปไวรัลกันเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตัดภาพไปที่กัมพูชาเดิมทีกัมพูชามีเทศกาลปีใหม่และประเพณีสาดน้ำของตนเองอยู่แล้วนะครับที่ชื่อว่าเทศกาลโจรชะนำทะเมยโจรชะนำทะเมยแต่ระยะหลังกัมพูชาพยายามหันมาใช้คำเรียกประเพณีว่าสงกรานต์ตามแบบไทยนะครับคุณผู้ชมเพื่ออะไรฮะเพื่อหวังที่จะดึงดูดให้มีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานที่กัมพูชาเหมือนกับที่ประเทศไทยได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวต่างชาติการที่ไทยเราได้รับการรับรองจากยูเนสโกไปแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2566 นะครับแต่เขายังพยายามใช้ชื่อเดียวกับเราอันนี้คือเป็นการเคลมวัฒนธรรมหรือเปล่าหรือเป็นการตลาดแบบหนึ่งอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเกลียดชังประเทศชาติอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่คนไทยสงสัยกันเยอะเหมือนกันเนาะว่าสงกรานต์ก็ยูเนสโกรับรองเป็นของเราถูกต้องไหมครับแต่เหมือนเขาก็จะไปเคลมและส่งเรื่องไปที่ยูเนสโกด้วยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตรายละเอียดกันนะมองในประเด็นนี้ยังไงคุณอนาลโยผมว่าเขาก็ทำอย่างนี้แหละคือผมว่าเขมรมี identity crisis อะผมไม่รู้ว่าจะใช้คำยังไงนะเขาผ่านสงครามกลางเมืองมาเขาวัฒนธรรมเขาถูกทำลายไปเยอะพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็ไม่รู้ว่าจะคว้าอะไรมาพอมันคว้าอะไรไม่ได้ก็มาคว้าไทยนี่แหละด้วยความที่เขาก็มีมุมมองว่าไทยคือศัตรูที่มาทำลายเขาอะเพราะเขาติดกับเวียดนามกับไทยใช่ไหมคุณเซนเขาสนิทกับเวียดนามเขาก็จะไม่เบลมเวียดนามเขาจะมาเบลมไทยนั้นเรื่องมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยกับไทยนั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปดูบทเรียนคุยอาจารย์ทรงฤทธิ์นะถ้าไปดูบทเรียนที่เขาสอนกันนะครับเขาสอนกันว่าอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยปกครองแถบนี้ทั้งหมดเลยอินโดจีนมาตั้งนานแล้วดังนั้นเนี่ยด้วยความรู้สึกเขาก็รู้สึกว่าอ๋ออะไรก็ตามที่เห็นเนี่ยจริงๆไล่ตั้งแต่เวียดนามลาวหมดเลยนะเป็นของเขาหมดเลยแค่โดนแย่งไปอะไรประมาณนี้พอมันเห็นอะไรเข้าท่าเขาก็โกยหมดเลยจริงๆไม่ใช่เมืองไทยนะถ้าไปดูตามเน็ตเนี่ยเขาเริ่มเคลมไปถึงลาวไปถึงอะไรแล้วคนลาวก็ยังงงอยู่จู่ๆมาโดนเคลมอะไรประมาณนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ identity crisis แล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาดันส่งเสริมด้วยมันก็เป็นการปลุกกระแสชาตินิยมที่ดูดีมันอาจจะเกาะกระแสการตลาดด้วยแหละแต่อย่างที่ว่าแหละคือว่ายูเนสโกรับรองสงกรานต์เขาไม่รับรองประเพณีการสาดน้ำว่าเป็นของไทยคนเดียวนะเพราะสาดน้ำเป็นวัฒนธรรมร่วมแต่เขารับรองว่าประเพณีสงกรานต์แบบไทยอะแพทเทิร์นอย่างเงี้ยเป็นของไทยยังไม่เคยเห็นว่าพม่าเขาต้องการเคลมคำว่าสงกรานต์ยังไม่เคยเห็นจีนตอนใต้หรือลาวเขาต้องเคลมว่าสงกรานต์เขาก็มีประเพณีของเขาอาจจะสาดน้ำคล้ายกันแต่ว่าทุกอย่างก็จะมีอะไรเฉพาะต่างกันไปแต่พอดีเท
ศกาลนี้มันทำเงินได้เป็นแสนล้านไงประเทศไทยไงแล้วถ้าผมเป็นกัมพูชาผมก็อยากทำบ้างผมสร้างสนามบินมาตั้งเยอะเที่ยวบินไม่ค่อยมีจะลงใช่ไหมมันก็ต้องอยาก ตั้งไปเยอะมันก็คือมีทูมาร์เก็ตติ้งอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมีทูมากๆเลยขอเคลมแปะไปด้วยจะได้บวกกระแสชาตินิยมไปด้วยเพราะตอนนี้ชาตินิยมในกัมพูชามันขายได้ ผมว่ามันรวมๆกันซึ่งมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่ากัมพูชาเตรียมยื่นจดทะเบียนมหาสงกรานต์กับองค์การยูเนสโกนะครับทีนี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยก็ไปตรวจสอบว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าปรากฏว่าเป็นข่าวจริงนะครับที่เขาเตรียมยื่นที่จะไปจดทะเบียนมหาสงกรานต์กับองค์การยูเนสโกอาจารย์โก้มองในประเด็นนี้อย่างไรนะครับรวมถึงที่ผ่านมามีนักวิชาการและนักกฎหมายไทยเตือนรัฐบาลอย่างหนักเลยนะบอกว่าถ้ายอมกลับไปนั่งโต๊ะประชุมเจรจา JBC กับกัมพูชาก่อนที่จะมีการยกเลิก MOU 43 หรือแก้ไข MOU 43 เนี่ยระวังนะทุกอย่างมันจะกลับไปเหมือนเดิมเท่ากับว่าเราไปรับรองกรอบกติกา MOU 43 เหมือนเดิมแล้วมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสองท่านคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะฉลองครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติ๊กเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QRโค้ดบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซาเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อครับถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์โก้แล้วก็คุณอนาลโยนะครับต่อกันอาจารย์โก้ครับเรื่องของการไปเคลมสงกรานต์มันก็เป็น marketing tool แบบหนึ่งของเขาที่เขาต้องการมีส่วนร่วมในการแบ่งรายได้จากการท่องเที่ยวของเขาคือตามกฎของยูเนสโกแล้วนะครับมากกว่าประเทศหนึ่ง register festival ได้ของไทยเรา register ไปปี 2023 ของเมียนมาเขาก็ register ของเขาไปปี 2024 นั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์ของเขาแหละแต่ภาษาของเขาไม่ได้ใช้คำว่าสงกรานต์แต่ทีนี้ปีนี้แหละ 2026 กัมพูชาพยายามจะไป register มหาสงกรานต์ครับภาคกัมพูชาทีนี้ก็พูดตามตรงมันก็คือการอย่างที่คุณโยอธิบายมันเป็นการ copy marketing ทางการตลาดแต่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ถูกใจแต่ผมเลือกถูกต้องก่อนถึงแม้ว่าถูกต้องจะโดดเดี่ยวเดียวดายนั่นก็คือถูกต้องโดดเดี่ยวเดียวดายด้วยโดดเดี่ยวเดียวดายได้ในชีวิตจริงใช่ไหมถูกต้องแต่โดดเดี่ยวเพราะว่ามันทำให้คนเจ็บใจได้ก็คือสงกรานต์ไม่ใช่ของเราและก็ไม่ใช่ของเขมรและไม่ใช่ของเมียนมาสงกรานต์มาจากอินเดียเขาเรียกว่าสกรานตินะครับแปลว่าการเคลื่อนย้ายก็คือการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งและเทศกาลนั้นก็มีการเล่นน้ำแบบปะแป้งปะน้ำธรรมดาอย่างที่เราเคยทำกันในอดีตเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงที่เราทะเลาะกันในภูมิภาคเนี้ยเราได้มาจากประเทศอินเดียมันไม่ใช่ของเราแต่สิ่งที่เป็นของเราที่ผมยืนยันว่าเป็นของเราก็คือการทำเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นเทศกาลสงคราม
ยิงน้ำ สงครามสาดน้ำ การที่เอาเทศกาลอันนี้มาดัดแปลงเป็นเทศกาลสำหรับสนุกสนานยิงปืนฉีดน้ำใส่กันอัตราคนทั่วโลกมาเล่น อันนี้ก็คือเป็น Marketing Innovation ของคนไทย และสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ทั้งเมียนมาได้ทำตามไปแล้ว แต่ไม่มีใครไปเที่ยวหรอกเพราะสงครามกลางเมืองอยู่ แล้วก็กัมพูชาพยายามที่จะ copy เลียนแบบ ส่วนนี้เขาเลียนแบบจริง มหาสงกรานต์ มหาสงกรานต์ ซึ่งสามารถมาก และ กว่าหนึ่งประเทศ ผมก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการนักท่องเที่ยวบนซีกไหนของโลกที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวสงกรานต์แต่ก็บุ๊กเครื่องบินผิด จะมาสงกรานต์ไทย แต่เห็นกัมพูชามีสงกรานต์เหมือนกันบินไปลงกัมพูชาแทนจะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไหมอันนั้นผมไม่ทราบ ครับก็ต้องรอติดตามเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่สงสัยว่าตกลงมันเคลมได้ไม่ได้ยังไง อันนี้คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอแหละจดทะเบียนนะครับเป็นของเขาก็เดี๋ยวว่ากันนะฮะคุณผู้ชมว่า แต่ผมว่าถ้าเขาจดทะเบียนเป็นศัพท์ของเขาอะคนไทยก็คงไม่มายหรอกแบบ แต่นี่ใช้คำว่า แบบ อย่างเมียนมาก็ส่งเป็นศัพท์ของเขาประเด็น เราไม่เห็นสนใจเลยเพราะว่ามันก็คือของเขาวิธีฟอร์มของเขาแต่ฟอร์มสงกรานต์ของเราอะถ้าเขามาจดแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แล้วตอนเราไปขึ้นทะเบียนตอนแรกอะกัมพูชาก็ส่งคนมาค้านนะเอาพระมาสวดอะไรด้วย แต่ก็มันก็ไม่ได้สาระอะไรมากอะมันก็แบบที่อาจารย์โก้พูดแหละถ้าเกิดว่าใครสักคนจะเคลมได้ก็คืออินเดียแต่อินเดียเขาก็ยังไม่สนใจเลยเพราะว่าทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนแปลงจนมันมีความเฉพาะตัวของแต่ละประเทศแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าจะมี tool marketing จะเกาะแบบนี้มันก็ชัดเจนไปหน่อยผมว่าครับนี่คือเรื่องของสงกรานต์คุณผู้ชมครับแต่ผมขอมาที่เรื่องของ MOU 43 หน่อยผมว่าเป็นประเด็นที่หลายคนก็อยากจะฟังเหมือนกันนะว่าทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรที่ผ่านมาก็มีนักวิชาการนักกฎหมายนะครับก็ออกมาเตือนรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะกลับไปนั่งโต๊ะเจรจา JBC กับกัมพูชาอีกรอบนึงเนี่ยให้ระวังเรื่องของ MOU 43 ถ้ายังไม่มีการยกเลิกหรือมีการแก้ไขสาระสำคัญบางประเด็นนะฮะจะทำให้เรากลับไปลูปเดิมความหมายคือกลับไปยอมรับในเงื่อนไขของปี 43 นั่นหมายความว่าอะไรฮะเขาใช้แผนที่เท่าไหร่ฮะ1 ต่อ 200,000 เราใช้แผนที่ 1 ต่อ 50,000 ถูกต้องไหมครับถ้าไม่จัดการเรื่อง MOU ปี 43 แล้วกลับไปนั่งโต๊ะเจรจา JBC ซึ่งยืนยันตอนนี้นะฮะท่านศรีศักดิ์บอกไม่รีบท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกไม่ได้รีบที่จะกลับไปเจรจา JBC ขอทำเรื่องใหญ่ก่อนเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรก่อนนะครับไอ้ JBC เรื่องอะไรเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแต่เรามองข้ามช็อตไปถ้าเกิดไปนั่งจริงๆแล้ว MOU 43 จะเป็นปัญหาอะไรไหมครับเอาความเห็นส่วนตัวของผมเลยก็คือว่าผมไม่เห็นด้วยเลยเรื่องนี้เรื่องที่ว่าต้องยกเลิกก่อนคือผมยังเห็นว่ากระบวนการ MOU 43 เนี่ยไม่มีพูดเหมือนเดิมเลยนะคือว่ามันไม่ได้หมายถึงการรับรองแผนที่1 ต่อ 200,000 ของกัมพูชาเลยนะฮะมันคือกระบวนการการปักปันไม่ใช่ปักปันเขตแดนด้วยซ้ำคือการสำรวจและจัดทำหลักเขตโอเคละเราเซ็นไอ้เนี่ยเราเซ็นสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสกันมาใช่ไหมแล้วก็มันมีแผนที่แนบท้ายอีแผนที่แนบท้ายเนี่ยที่ทำให้เราต้องเสียปราสาทพระวิหารไปเพียงแต่ว่าตอนขึ้นศาลตอนนั้นน่ะแล้วตอนยื่นตีความตอนปี50 กว่าเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยเขาตีความว่าเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาใช่ไหมปราสาทพระวิหารแต่ศาลเนี่ยไม่ได้ลากเส้นเขตแดนให้เราเพราะอะไรรู้ไหมศาลบอกว่าคุณมี MOU กันอยู่แล้วคุณไปคุยกันเองศาลไม่ลากเส้นกันเพราะ MOU นั้นเป็นแค่การจัดการเขตแดนเท่านั้นเองมันไม่ได้หมายความว่าเราจะรับรองหรือสแตมป์ว่าแผนที่1 ต่อ 200,000 เท่านั้นถึงจะเป็นแผนที่ที่แบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาจริงๆถ้าฟังเจ้ากรมแผนที่ทหารนะซึ่งคือคนที่รู้เรื่องแผนที่ดีสุดในประเทศไทยไม่มีใครรู้ดีกว่าแกแล้วแกก็บอกว่าตอนนี้ให้ไปเดินดูเถอะไม่มีใครรู้หรอกว่าหลักเขตอยู่ที่ไหนมาตั้งแต่สมัยร.5 แล้วผ่านมาเป็น100 ปีแล้วแผนที่1 ต่อ 200,000 เนี่ยพลอตลงไปในดินแดนจริงอ่ะมันคาดเคลื่อนกันเป็นหลักเป็นกิโลเมตรแหละคือห่างเป็นหมู่บ้านได้เลยดังนั้นเนี่ยแผนที่นี้ในทางเทคนิคมันใช้ไม่ได้โดยดุษฎีอยู่แล้วกัมพูชาก็รู้ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำ MOU 43 คือการมานั่งวาดแผนที่ใหม่ตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ของ MOU 43 คือการได้แผนที่ใหม่นะ1 ต่อ 25,000 ด้วยซ้ำเป็นแผนที่ที่ยอมรับทั้งคู่ยอมรับทั้งคู่หมายความว่าไงได้แผนที่นี้เสร็จปุ๊บเราโยนแผนที่1 200,000 ทิ้งไปเลยตลอดการอันนั้นคือสาระแต่ว่าของ MOU 43 ใช่นั้นแต่ผมบอกว่าถ้าจะยกเลิกไม่ยกเลิกว่ากันต่อไปเพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากจะยกเลิกคุณจะแก้ไขคุณต้องมีร่างใหม่ก่อนให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเซ็นยอมรับกันก่อนอันใหม่ก่อนไม่ใช่มาอยู่ปุ๊บยกเลิกเสร็จปุ๊บแล้วโล่งเลยตอนนี้คือโล่งเลยนะคุณไม่สามารถที่จะไม่ได้ใช่ไอ้ขบวนการ JBC ก็คือยกเลิกไปเพราะ JBC เกิดจาก MOU 43ขบวนการการปักปันเขตแดนชั่วคราวขบวนการการห้ามกัมพูชาเข้ามาในดินแดนของไทยห้ามเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดจาก MOU 43 ทั้งสิ้นแล้วเราก็ประท้วง600 กว่าครั้งเนี่ยเราประท้วงโดยอ้างอิง MOU 43
ถ้ามันถูกยกเลิกไปก็คือไอ้ประท้วงเนี่ยจบเริ่มใหม่หมดเลย คุณโยกำลังจะบอกว่าไม่ควรที่จะยกเลิก หรือ ถ้าจะยกเลิกคือขอให้มีอันใหม่ ต้องมีอันใหม่ก่อน ให้ชัดเจนอันใหม่ยอมรับทั้งสองฝั่งเซ็นปุ๊บแล้วค่อยยกเลิกอันเก่า ให้มันมีอะไรผูกพันกัมพูชา ผูกคอกัมพูชาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายมันจะวิ่งกลับไปที่หลักฐานเดิมที่เราเสียเปรียบก็คือแผนที่1 กับ 2 แสนเพราะมันคือหลักฐานเดียว ซึ่งเราต้องยอมรับเราเซ็นกันไปแล้ว ตอนรอ5รอ6ตอนนั้นอาจารย์โก้ ประเด็นเดียวกันแหละครับเพราะว่าถ้าจะยกเลิกโอเคยกเลิกแต่มันก็จะต้องมี MOU อันใหม่ประเด็นคือมันจะต้องมี MOU มันจะต้องมีกรอบการเจรจาแล้วเราต้องทำความเข้าใจ MOU กันนะครับมันไม่ใช่การตกลงเรื่องอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเพียงแค่รายละเอียดของทั้งสองฝั่งที่จะมาคุยกันจะมาเจรจากันผลตกลงเป็นแบบไหนมันก็คือผลของการเจรจาเพราะฉะนั้นตัว MOU เองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลักแต่เราก็เข้าใจนะครับว่าไอ้กระแสที่จะต้องฉีก MOU ทุกเล่มเนี่ยมันมาจากความขับแค้นใจอันนี้เราเข้าใจและเราต้องการความสะใจเพราะว่าเราโดนเขากระทำไว้เยอะอันนี้เข้าใจตรงนี้พี่น้องชาวไทยแต่ถ้าเรามองในสาระนัยยะสำคัญก็คือว่ามันจะต้องมีกรอบการเจรจาถ้า43นี่มันทำให้เราแสลงใจเกินไปโอเคไม่เป็นไรเอาอันใหม่มาแต่มันต้องมีกรอบ MOU เลขอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเจรจาเพื่อที่จะผูกมัดโอเคนี่นะครับแต่ไม่รู้อันนี้ผูกมัดหรือเปล่านะครับมีภาพของคุณมณีท่านรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่เขาบอกแบรนด์สินค้าไทยนะฮะแต่ใส่เสื้อแบรนด์ไทยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในออนไลน์สกายเคียวโค้ดตอนนี้ครับเทเลดิทุกท่านใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงไปต่อกันในออนไลน์นี่ฮะโดนชาวกัมพูชาเนี่ยถล่มยับเลยนะฮะอ้าวไหนบอกแบรนด์สินค้าไทยไงแต่ใส่เสื้อ FBT ฟุตบอลไทยคุณผู้ชมครับต่อกันในออนไลน์สารทีวีขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์โก้ครับขอบคุณคุณอนันต์โยนะครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่ผมขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวเดี๋ยวให้อาจารย์โก้นี่ออนใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ยอาจจะมีพิธีกรใหม่ประจำรายการอ้าวนี่2 คนที่โดนถล่มแน่เพราะเราทั้งสู้ไม่ได้ยกเลิก MOU ใช่แต่ผมก็คิดอย่างนั้นนะผมคุยกับคนที่เป็นคนที่ลงมือทำงานจริงๆอ่ะไม่มีใครสักคนเลยบอกอยากยกเลิกคืออยากแก้ก็แก้ได้นะคุณอยากแก้คุณก็แก้ไปแต่คุณต้องแก้ก่อนแล้วให้ไม่ใช่จู่ๆไปยกเลิกเลยเขาบอกทำนี้พี่ก็เสียเปรียบดิมันเป็นประเด็นของความรู้สึกใช่แล้วความรู้สึกตอนนี้มันเซนซิทีฟมากเลยเราก็อย่างที่อาจารย์พูดก็จริงนะมันคือความคับแค้นใจเราโดนมาตั้งแต่แบบแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยกับไม่ได้ตอบโต้เขาเลยก็โดนอย่างเดียวมันก็แบบก็ใช่อ่ะมันก็เลยหาทางลงกันเหนื่อยมีมาแล้วผู้เชี่ยวชาญในคอมเมนต์ ไม่ใช่ครับประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนี้ก็ว่าไปเอาจริงๆอย่างเนี้ยเรื่องที่มีคนบอกว่าเนี่ยรอ5ปักปันเขตไฟแดงแล้วซึ่งถูกต้องนะแต่ตอนเนี้ยคือสมัยก่อนคนโบราณเขาไม่มี GPS เขาก็แบบว่าหินก้อนนี้ต้นไม้อันนี้เขาก็เขียนอย่างเงี้ยแหละที่ถ้าไปถามท่านเจ้ากรมแผนที่ทหารแกก็จะเอามาดูอ่ะมันไม่มีหลักเขตที่มันแบบเห็นได้ชัดอีกแล้วอ่ะมันก็ต้องมานั่งวาดกันใหม่มันต้องดูกันใหม่แล้วแกก็บอกเองด้วยซ้ำว่าทำจริงๆอ่ะแผนที่1 2 แสนแทบไม่ได้แตะเลยมานั่งวัด GPS กันใหม่ด้วยซ้ำว่าตรงไหนของใครกันแน่ดังนั้นมันคือจริงๆมันคือขบวนการในการทำลายแผนที่1 กับ 2 แสนด้วยซ้ำนะผมฟังไปฟังมาแล้วคนไทยอาจจะฟังแล้วแบบมันดูแบบพอมาเห็นคำว่า1 2 แสนแล้วมันแบบแค่นั้นก็อารมณ์ขึ้นแล้วมันสะกิดเราจริงๆอ่ะเอายังไงทีมงานผมพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมไหม5 4 3 2กลับมาครับคุณผู้ชมถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรืออาจารย์โก้นะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับรวมถึงแอดมินเพจ Thai Armed Force นะครับคุณอนันต์โยกอสกุลหรือว่าคุณโยนะครับพูดคุยกันต่อคุณผู้ชม
รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะเราพูดคุยกันอยู่หลากหลายประเด็นโดยกัมพูชาเนี่ยเป็นประเด็นหลักนะฮะอย่างที่ท่านทราบว่าทางกัมพูชาเองก่อนหน้านี้นะครับก็แข็งกร้าวในหลาย ๆประเด็นนะฮะว่าจะเอาเราไปศาลโลกให้ได้ก่อนที่จะมีกรณีของอิหร่านขึ้นมานะครับแต่พอมีอิหร่านขึ้นมานะเราก็พุ่งเป้าใส่ความสนใจของเราไปทางอิหร่านกับสหรัฐซะเยอะแต่ว่าในเวลาเดียวกันกัมพูชาเองก็เตรียมพร้อมอะไรหลายอย่างหลังบ้านนะครับผมเชื่อว่าคุณอนาลโยมีข้อมูลอยู่แล้วแหละว่าทางเขาก็เตรียมตั้งรับในหลาย ๆ เรื่องแล้วก็เชิงรุกด้วยนะครับที่ทางกัมพูชาเตรียมพร้อมนะครับและล่าสุดท่าทีแสดงออกมาอย่างค่อนข้างชัดเจนหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปศาลโลกไม่คุย JBC แต่สุดท้ายมาขอคุย JBC หาทางลงให้ตัวเองแบนสินค้าไทยนึกออกป่ะปิดด่านไปเลยปิดเป็น100 ปีก็อยู่ได้นี่คือสิ่งที่คุณเซนเป็นคนพูดไปมาเหมือนส่งคนให้มาคุยกับฝั่งเราบอกเฮ้ยที่ผ่านมาผมพลาดไปแล้วพลาดอะไรเรายังไม่รู้นะแต่เขาบอกพลาดไปแล้วไม่น่าเลยเปิดด่านเถอะนั่นหมายความว่าหัวใจสำคัญของกัมพูชาคือด่านทำไมคือด่านล่ะครับก่อนหน้านี้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เยอะใช่ไหมอาจารย์เคยโดนบ้างปะคุณอนาลโยเคยโดนบ้างปะ โอ้โดนประจำฮะ ใช่ไหมแล้ว ประจำ แล้วมีช่วงหนึ่งหายไปใช่ไหม มันจะหายไป พอหายไปเสร็จปุ๊บกลับมาอีกแล้วก็กลับมาอีกจริงๆเรื่องตลกใน X นะตอนเรากับกัมพูชาลบกันรอบ2อ่ะมีแต่คนบอกเลยช่วงนี้คอร์เซนเตอร์เงียบนะคือคนบอกนี่ไม่ใช่คนไทยนะคนอินโดคนฟิลิปปินส์คนยุโรปคนอะไรบอกก็มันก็ดูชัดเจนในบริบทหนึ่งเหมือนกันเงียบไปเลยแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมันมีข่าวก่อนหน้านี้พอฟังกัมพูชาเข้าไปยากใช่ไหมเงียบเขาย้ายมาถิ่นฐานมาอยู่ในไทยแก๊งคอร์เซนเตอร์โพสแกมเมอร์มันเข้ามาอยู่ในไทยนะฮะแล้วปฏิบัติการในไทยเพราะฉะนั้นก็มีช่วงหนึ่งที่เห็นไหมเริ่มโทรเข้ามาเริ่มสแกมเข้ามาก็เข้ามาอยู่ในไทยก็ต้องติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับทำไมเขาถึงอยากจะเปิดด่านขนาดนั้นวิเคราะห์นิดนึงสั้นๆทำไมอยากจะเปิดด่านเหลือเกินผมว่าคือเรื่องเงินเทาเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องคาสิโนคาสิโนตั้งตามแนวชายแดนตอนนี้มันปิดแทบทั้งหมดเลยแล้วก็ที่เขาตั้งมาก็คือเอาให้นักพนันไทยเนี่ยแหละไปเล่นแล้วมันก็ฟรีมันนี่มานานแล้วฮะถ้าปิดตรงเนี้ยคือถ้านึกง่ายๆว่าถ้าเราต้องขึ้นเครื่องบินจากดอนเมืองไปลงพนมเปญอ่ะแล้วนั่งรถกลับมาเล่นคาสิโนที่ปอยเป็ดอ่ะผมไปเล่นมาเก๊าดีกว่าหรูกว่าด้วยดีกว่าด้วยใช่ไหมมันก็ดูแล้วไม่ make sense ดังนั้นเนี่ยวิธีที่จะทำให้รายได้ตรงนี้กลับมาถ้าคาสิโนเลยนะก็คือยังไงก็ต้องเปิดด่านมันวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนอกนั้นคือสแกมเมอร์เนี่ยก็ชัดเจนการแบบพุ่งกับท่านนั้นที่โดนนะก็มันก็คือผ่านจากบ้านเราอะเข้าด่านเนี่ยไม่มีใครนั่งเครื่องบินไปลงสนามบินแล้วก็มาทำเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรอกแต่นั้นเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสังเกตคือว่าตอนรอบ2เนี่ยเราทิ้งระเบิดใส่พวกคาสิโนพวกสแกมเมอร์เยอะใช่ไหมเราทิ้งระเบิดถ้าสังเกตว่ามันจะมีเขาเรียกว่า secondary detonation นะคือระเบิดตามมาแปลว่ามันมีคลังเก็บระเบิดเอาไว้ในนั้นใครมันไปเก็บระเบิดเอาไว้ในนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อนุญาตไว้ก่อนในคาสิโนในร้านสแกมเมอร์ถ้าเกิดว่ากองทัพกับพวกนี้เขาไม่ได้คุยกันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันมีความแนบแน่นกันอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละว่าสแกมเมอร์เงินเทากองทัพกัมพูชาเนี่ยทำงานอยู่ด้วยกันดังนั้นเนี่ยพอมันไม่มีเงินตรงนี้เขาก็เดือดร้อนกันหมดก็ไม่แปลกหรอกที่สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องกลับมาอยู่นั่นแหละคือผมไม่เชื่อว่ากลับมาที่การเปิดด่านเนี่ยไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะฮะไอ้พวกนั้นเนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันแก้กันได้นำเข้าอย่างอื่นได้มันจะแพงหน่อยแต่ผมว่าไอ้เรื่องเงินเทานี่แหละเป็นเรื่องสำคัญของเขาอะเรื่องเงินเทาเข้าปากวุ้นเส้นอะแล้วเงินเทามันมาจากไหนล่ะครับคุณผู้ชมมาจากเงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่แล้วกันใช่ไหมอาจารย์โก้ผมว่าเรื่องเคลมโบเดียเนี่ยเป็นเรื่องน่ารำคาญแต่เรื่องสแกมโบเดียเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่ามันเข้ากับเรากระเป๋าของเรามันความทุกข์ความสุขของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเราเรื่องนี้น่ากลัวมากๆและอย่างที่คุณทินว่าย้ายมาจากเขมรเข้ามาตั้งในเมืองไทยแล้วคนไทยคนไหนไปอนุญาตเราใจกว้างอีกแล้วเหรอเราเป็นห่วง คุณเซ็นขนาดนั้นหรือให้โยกย้ายมาเปิดสแกมเซ็นเตอร์ในประเทศไทยได้คนเดียวกับไอ้โม่งหรือเปล่าไม่รู้คนเดียวกับที่ช่วยลักลอบน้ำมันจากไทยไปให้กัมพูชาหรือเปล่าไม่รู้คนใจกว้างนักบุญคนนั้นหรือเปล่าไม่รู้บุญใหญ่หรืออาจจะมีนักบุญหลายๆคนหรือเปล่ามันก็รู้กันทั้งนั้นแหละแต่พูดกันไม่ได้เอาจริงมาอีกประเด็นนึงแล้วกันแบนประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับที่เขาบอกแบนสินค้าไทย
ก่อนหน้านี้นะฮะเหล่าอินฟลูหรือว่าประชาชนคนทั่วไปของกัมพูชาก็มีการอัดคลิปแล้วก็นะเทอะไรเครื่องดื่มแบรนด์ไทยเททิ้งบ้างแหละอะไรพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่เอาบ้างแหละโอ้ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าไทยแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาบอกเลยนะแบนกี่โมงใช่ไหมจะแบนกี่โมงนะฮะคุณผู้ชมครับฮุนมานีคือใครครับฮุนมานีคือลูกชายของคุณฮุนเซนฮะคุณผู้ชมนี่เมื่อวานเพจ Facebook ของฮุนเซนมีการไลฟ์บรรยากาศสงกรานต์นะฮะคุณผู้ชมนี่โอ้โหสงกรานต์ของกัมพูชาโดยในไลฟ์ปรากฏว่ามีภาพของคุณฮุนมานีซึ่งเป็นลูกชายของคุณฮุนเซนอีกท่านหนึ่งออกมาทำกิจกรรมในเทศกาลโจรชนำทะเมยซึ่งที่เขาเรียกเทศกาลสงกรานต์ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับปรากฏว่าเจ้าตัวฮะใส่เสื้อ FBT จากประเทศไทย FBT ฟุตบอลไทยนี่แหละครับชัดเจนแบบนี้ท่ามกลางกระแสแบนสินค้าไทยในประเทศกัมพูชาจนชาวโซเชียลในกัมพูชาคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เดือดฮะแสดงความไม่พอใจเป็นจำนวนมากนะบอกอ้าวไหนบอกคุณจะแบนสินค้าไทยแต่ใส่เสื้อ FBT ของไทยคุณผู้ชมสรุปสุดท้ายลึกๆแล้วนะครับต่อให้พยายามสร้างกระแสแบนสินค้าไทยขนาดไหนแต่ลึกๆแล้วระดับ VIP ของกัมพูชาก็ยังคงเชื่อมั่นและขาดสินค้าคุณภาพจากไทยไม่ได้ใช่หรือไม่มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วสินค้าไทยมันซึมลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวกัมพูชาใช่หรือไม่อาจารย์โก้มองยังไงคุณอนาลโยมองยังไงไอ้เสื้อตัวแรกนี่มันเสื้อทีมชาติไทยป่ะเหมือนผมเดานะนั่นเป็นเสื้อทีมชาติกัมพูชาไปโอลิมปิกอะไรทุกอย่างนี่แหละคือ FPT เขาเป็นพาร์ทเนอร์กับโอลิมปิกกัมพูชามานานแล้วซีเกมกัมพูชาทีมชาติกัมพูชาเขาประมูลได้มันคล้ายทีมชาติไทยมากเลยเสื้อตัวแรกที่เป็นสีฟ้าสีฟ้านี่ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะดีไซเนอร์ใกล้ๆกันมั้งไม่รู้เหมือนกันนะอันนั้นนี่ใช่ไหมวันนี้ป่ะอาจจะไม่อันนั้นไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนแต่ดูเหมือนทีมชาติไทยมันจะดูผิดก็ได้แต่โอเคเมื่อกี้คำถามประเด็นคือผมกำลังจะพูดถึงว่าสินค้าไทยมันซึมลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวกัมพูชาใช่ไหมจริงๆคือเขาแบนไปอย่างนั้นแหละสุดท้ายก็คือชีวิตการไปอยู่ยังไงก็ต้องมีสินค้าไทยที่เข้าไปอยู่ในประเทศเขาอยู่ในใจเขาแต่เขาเล่นมูฟเนี่ยเล่นมูฟคือแบนสินค้าไทยไงแต่ตัวเองใส่เสื้อที่มาจากไทยถ้ามองจากมุมมองของสังคมวิทยานะครับก็คือวัฒนธรรมไทยเป็น dominant culture วัฒนธรรมกัมพูชาเป็น subordinate culture วัฒนธรรมรองเพราะฉะนั้นเขาซึมซาบวัฒนธรรมเราเยอะมากๆไม่ว่าหนังละครกีฬาไอดอลซิงเกอร์เพลงหนังซุปเปอร์สตาร์ทุกสิ่งทุกอย่างเขาซึมซับของเราเพราะฉะนั้นโดยวัฒนธรรมแล้วเขาขาดเราไม่ได้ดาราของเราไปเที่ยวที่นู่นเขาก็กรี๊ดกันใหญ่ดาราของเขามาเที่ยวที่นี่เราไม่รู้จักเพราะว่าเราเป็น dominant culture เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดว่าจะแบนสินค้าไทยน่ะมันเป็นไปไม่ได้และต่อให้มี I.O. ไม่ว่าจะกี่คนทำกี่คลิปว่าเกลียดประเทศไทยขนาดไหนกล่าวหาว่าประเทศไทยไปยึดพื้นที่ของเขาขนาดไหนการันตีได้เลยถ้าเอากล้องไปส่องตามบ้านของคนคนนั้นน่ะแบรนด์ไทยเต็มไปหมดโปสเตอร์ดาราไทยอัลบั้มไอดอลไทยเพราะว่าความเป็นจริงก็คือเขารับวัฒนธรรมของเราไว้เยอะมากแต่เขาพยายามที่จะปลุกกระแสให้แบนสินค้าไทยก่อนหน้านี้ไงเป็นไปได้ใช่แต่แล้วก็มองของอาจารย์ก็ใช่นะเราถ้าพูดกันตรงๆผมก็ไม่อยากพูดอย่างนี้นะแต่เราปกครองกัมพูชามานานอะตอนสมัยก่อนที่จะเป็นเงี้ยหลังจากนั้นก็คือเสียให้ฝรั่งเศสไปแต่มันไม่แปลกหรอกที่ไม่รู้อาจารย์อาจจะช่วยเพิ่มตรงนี้หน่อยนะว่ามันมีการถ่ายโอนวัฒนธรรมบางอย่างไปคือที่มันกลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่าชาวโซเชียลของเขาเองเนี่ยไปคอมเมนต์เองนะบอกเอาไหนบอกแบรนด์สินค้าไทยทำไมใส่เสื้อไทยใช่แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามองในมุมเศรษฐกิจอะกัมพูชาเขาผลิตสินค้าไม่ค่อยได้เขามีแค่ส่วนใหญ่เขาจะรับเป็นซับคอนแทคในการผลิตสินค้าให้คนอื่นเช่นแบบพวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้เยอะถ้าอย่างเราไปดูแบรนด์ใหญ่ๆก็จะ made in Cambodia เยอะเพราะเขาใช้เป็นแรงงานแต่เขาไม่ได้มีแบรนด์ของตนเองดังนั้นเนี่ยต่อให้เขาไม่อยากจะได้แบรนด์ของคนไทยอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้มีตัวเลือกไงมันก็ต้องหาแบรนด์เวียดนามแบรนด์จีนอะไรซึ่งมันก็ยังไม่ได้สะดวกสบายมากขนาดนั้นดังนั้นตอนนี้มันเป็นภาวะบังคับไปไกลเหมือนกันนะที่เขายังไม่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาตนเองได้จากการผลิตและการบริโภคภายในมันก็ไม่แปลก
มองทั้งสองมุมนะทั้งเรื่องวัฒนธรรมที่อาจารย์พูดนะสังคมวิทยาและทางเศรษฐศาสตร์ด้วยผมว่าเอาว่าไม่แปลกแต่เขาอยากจะทำไหมก็คงไม่อยากทำแต่เขาหนีไม่ได้ไงไม่รู้จะทำยังไง คือสิ่งที่ทางกัมพูชาอาจารย์เสริมไหมหรือ ข้อสำนึก เชิญ ก็คือไม่ว่าจะเป็นลาวไทยเมียนมาหรือกัมพูชาเนี่ยเราก็รับวัฒนธรรมจากอินเดียหมด เป็นพุทธผสมฮินดู แต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่คุณโยพูดถึง identity crisis ของกัมพูชานั่นก็คือยาวนานมากเขาถูกแบ่งประเทศโดยครึ่งหนึ่งเวียดนามเอาไปอีกครึ่งหนึ่งเป็นของอาณาจักรสยาม หลังจากนั้นก็ฝรั่งเศสเอาไปเป็นอาณานิคม หลังจากนั้นได้เอกราชแป๊บเดียวก็มีสงครามกลางเมือง หลังจากนั้นก็อยู่ภายใต้เขมรแดง หลังจากนั้นก็สงครามกลางเมือง เพิ่งจะมามีตัวตนได้ 20-30 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น identity ของตัวเองหายไปหมด วัฒนธรรมระหว่างนั้นก็หายไปหมด ในขณะเดียวกันเราประเทศไทย วัฒนธรรมของเรานั่นน่ะวิวัฒนาการต่อเนื่องไม่มี interrupt เลยมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นพอเขาลืมตาอ้าปากได้ เขาพยายามจะหาอะไรสักอย่าง เขาก็มองมาใกล้บ้าน เห็นไทยเขาก็เลยกระโดดงับ แล้วก็ซึมซับเข้าไปจนกระทั่งต้องการที่จะเคลมด้วยว่าเฮ้ยอันนี้ของฉัน อันนี้ของฉันไม่ใช่ของคุณ นี่คือเหตุผลคำอธิบายเชิงประวัติศาสตร์ และสังคมศาสตร์ นอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับเคลมล่าสุดเคลมอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ โดยในเพจของอาเซียนมองไทยเป็นเพจอาเซียนมองไทยนะทีมงานเรากรองนิดนึงถูกต้องใช่ไหมฮะเพจอาเซียนมองไทย อ้างว่าจังหวัดอยุธยาและลพบุรีเคยเป็นของเขมรฮะโดยนำโพสต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมาโพสต์อีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมมีโพสต์ขึ้นมาไหมนี่ทั้งสองพื้นที่ก็คืออยุธยากับลพบุรีเคยเป็นจังหวัดของเขมรมาก่อนโดยเฉพาะที่ลพบุรีซึ่งพวกสยามที่อพยพมาจากจีนได้เข้ามาตั้งรกรากตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในแถบภาคกลางนี้และได้รบชนะเขมรในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 ขณะที่อาณาจักรเขมรเริ่มอ่อนแอลงนอกจากนี้ในช่วงกลางศตวรรษที่ 12 กองทัพเขมรยังเคยจ้างทหารรับจ้างชาวสยามจากภูมิภาคนี้ไปช่วยรบด้วยเลยอันนี้ฮะเคลมแบบนี้ตกลงคือถ้าอันนี้มันกี่ปีกี่ร้อยปีก่อนหน้านี้ คือเอาตรง ศีรษะเลยเรื่องที่อาจารย์โก้จะรู้ดีกว่าผมนะแต่ผมพูดในแง่ตรรกะดีกว่าคือถ้าใช้ตรรกะเนี้ยต้องเคลมแบบใครก่อนเรื่อยๆเนี่ยคนที่จะเคลมโลกนี้ได้มากที่สุดคือไดโนเสาร์นะเพราะเขามาก่อนเรา76 ล้านปีที่แล้วก่อนไดโนเสาร์ก็มีอีกนะก่อนแล้วก็มีอีกจะมีอะบีบ้าอะไรทุกอย่างมาเคลมจากนั้นเนี่ยไอ้วิธีเคลมแบบนี้มันคือเหมือนเชอร์รี่พิกกิ้งอ่ะมันเลือกแค่บางบริบทของประวัติศาสตร์เลือกมาแล้วก็พยายามจะตีคลุมทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดูจริงผมเพิ่งไปเที่ยวที่อู่ทองนะที่สุพรรณบุรีพอดีบ้านภรรยาอยู่ที่สุพรรณบุรีวัฒนธรรมอู่ทองเป็นวัฒนธรรมแรกที่ผู้ศาสนามาที่ดินแดนแถบเนี้ยแล้วก็เจอนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยเขานักโบราณคดีไปขุดค้นเนี่ยเจอโครงกระดูกเก่าๆซึ่งมันเก่ากว่าอารยธรรมอะไรแถบนี้ตั้งเยอะมันแปลว่าคนเราอยู่แถวนี้มันก็ตั้งนานแล้วอารยธรรมมันก็เกิดขึ้นตามที่ต่างๆใครจะรุ่งเรืองขึ้นมาอาจจะปกครองไปมันก็สลับกันไปมันก็คงไม่ใช่แบบว่าใครเป็นเจ้าของอารยธรรมในอินโดจีนทั้งหมดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเคลมแบบด้วยเอาบริบทของชาตินิยมอ่ะแล้วก็พูดตรงบริบทของคนชอบเคลมอ่ะมันเคลมไปทุกอย่างแหละถ้าแบบเนี้ยผมเคลมได้หมดอ่ะอยากจะเคลมอะไรก็เคลมอากาศเคลมดินเคลมอะไรได้หมดเลยเพราะว่าเหมือนกับเขาพยายามจะหา identity อยู่แล้วอ่ะมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่ต่างอะไรมากระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ข้อถกเถียงเดียวกันฉันอยู่ตรงนี้มาก่อนมันเคยเป็นของฉันก่อนแต่ถ้าเราทะเลาะกันอยู่แค่จุดนี้ว่าใครมาก่อนใครมาหลังอะไรเป็นของใครจุดจบมันก็อยู่ที่เดียวกันนั่นก็คือต้องฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเลิกแต่รู้ว่าไม่เลิกแต่อยากจะให้เลิกเถอะไอ้เรื่องที่ว่าใครมาก่อนของใครก่อนเรามาดูกันซิว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์เป็นยังไงและเราจะอยู่ร่วมกันยังไงนั่นคือจุดเป้าหมายของอารยธรรมของมวลมนุษย์ไม่ใช่ว่าเคลมกันไปเคลมกันมาสุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันอย่างเช่นทุกวันนี้แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับสุดท้ายนะฮะทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้นะครับมันสะท้อนอะไรบางอย่างรู้ป่ะลึกๆเลยก็คือกัมพูชาข้างในผมว่าเขาไม่ไหวแล้วมีโอกาสที่จะไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้อันนี้คือชัดเจนที่สุดนะไม่งั้นไม่ใช่ชั่วโมงนี้หรอกที่จะ make move แบบนี้ออกมานะครับเพราะว่าเอาตรงๆนะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยประเมินแล้วไม่สามารถที่จะพึ่งพาโดนัลด์ทรัมป์ได้แล้วเพราะโดนัลด์ทรัมป์เองก็วุ่นวาย
กับอิหร่านอยู่เนี่ยจะจบไม่จบแหละตอนนี้ยังไม่รู้นะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดี ครับ ที่อาจจะไปคุยกันใช่ไหมฮะที่ปากีสถานหรือเปล่า อิสลามบัด ที่ปากีสถานหรือเปล่าว่าคุยสันติภาพนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้บอกเฮ้ยถ้าทรัมป์พึ่งพาไม่ได้แล้วข้างในประเทศ ผมก็กำลังเละสถานการณ์น้ำมันก็ไม่ดีประชาชนก็กำลังอดถูกต้องไหมครับความนิยมก็ตกต่ำอันนี้แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี้ยมันสะท้อนออกมาให้เห็นแล้วไงครับว่าสงสัยข้างในเขาไปไม่รอดใช่ไหมอาจารย์โกมันต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่งั้นคงไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา คำเดียว desperation อู้ จนตรอกไม่มีที่ไป เพราะฉะนั้นจะต้องคว้าอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้อย่างแรก quick win อย่างที่สองทางออกที่มีไฟแสงสว่างสักดวงหนึ่ง ท้ายอุโมงค์เขาเลยทำตัวแบบนี้ และโดยเฉพาะเรื่องที่ยอมเจรจา JPC เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราถือไพ่ทุกใบอยู่ในมือ และอย่างที่คุณศรีหศักดิ์บอกนั่นแหละ ยังไม่ว่าง รอก่อนนะ มีเรื่องอื่นที่จะจัดการว่างแล้วเราจะคุยกับคุณ ก็ขอให้รัฐบาลไทยยืนหยัดบนผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ถูกต้องไหมครับว่าขอให้ยืนบนผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก แต่ท่ามกลางความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็มีภาพสีสันออกมาเหมือนกันนะคุณอารโยอาจารย์โก้คุณผู้ชมครับก็คือเป็นสีสันทหารเขมรมีการแบก RPG อ่ะไอ้ที่พาดบ่าใช่ไหมพาดบ่าตรงนี้นะครับคุยกับทหารไทยเรามีภาพไหมเป็นภาพไวรัลบนโลกโซเชียลนะครับคลิปเหตุการณ์ที่กลุ่มทหารกัมพูชากำลังปฏิบัติการก็คือภารกิจลาดตระเวนนี่ฮะลาดตระเวนพร้อมอาวุธครบมือเลยนะครับรวมถึงอาวุธ RPG เผชิญหน้ากับกลุ่มทหารไทยครับที่กำลังลาดตระเวนอยู่เช่นเดียวกันแต่บรรยากาศสองฝั่งถ้าดูจากภาพแล้วไม่ได้ตึงเครียดเหมือนแต่ก่อนหน้านี้เนาะใช่ไหมคุณอารโยเขาก็คุยกันได้อะคุยกันได้นะครับทักทายกันอย่างเป็นมิตรอ่ะเราไปเปิดฟังเสียงหน่อยไหมครับฟังครับสลายเรียยังกงชุกยังไงยังระบาดชุกสลายเรื่อยโอเคอันนี้ไม่ได้มาอยู่ประจำใช่ไหมไม่ได้มาอยู่ประจำนะ เพราะว่าของฝ่ายไทยนี่ก็จะลาดเวนเพราะนั้นถ้าเห็นก็ให้ทักทายกันนี่มันเป็นภาพที่มันสะท้อนว่าสถานการณ์ชายแดนมันดีกว่าเดิมหรือเปล่าคุณอะไรมีข้อมูลไหมมีข้อมูลก็อาจจะแต่กัมพูชาก็ยังไม่ได้หยุดที่จะพยายามที่จะเข้ามานะก็คือแท็กติกของเขาแหละเพราะว่าอันนี้ก็พูดตรงๆคือ30-40 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะปล่อยปละละเลยไปบ้างเรื่องเกี่ยวกับการดูแลชายแดนเนี้ยแล้วเราก็ปล่อยเขาเข้ามาถ้าเขาเข้ามาบ่อยๆลาดตระเวนบ่อยๆไม่มีใครอยู่ก็เริ่มมาตั้งฐานชั่วคราวก็เริ่มขุดคูเลตเสร็จปุ๊บพาชาวบ้านมาอยู่พาครอบครัวตัวเองมาอยู่ก็เป็นชุมชนก็เคลมตรงนั้นไปอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเราคงได้บทเรียนแล้วแหละพูดตรงๆผมว่านะทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพก็คือว่าเราคงต้องลาดตระเวนบ่อยๆอย่างน้อยเป็นการแสดงกำลังแสดงตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงนี้นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็อย่างน้อยไม่มีเถียงกันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีในระดับหนึ่งแต่วิธีการแบก RPG อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเขาคงรู้สึกว่าเท่แล้วมั้งมันแบบมันเท่อะแบบเหมือนแลมโบ้สมัยก่อนหรืออะไรประมาณนี้แล้วถ้าว่ากันตรงๆถ้ามันมีเหตุหรือมีอะไรอะสังเกตแล้วเขาจะถ่ายคลิปประจำเลยแล้วจะมีคลิปออกจากฝั่งเขาประจำเลยนะอันนี้คือฝั่งเขานะใช่ที่รู้นี่คือคลิปฝั่งเขานะซึ่งถ้าจับพัดจับผูมันเกิดดังขึ้นมาเขาแปะ QR Code รับบริจาคมันได้หลายตังค์นะอันนี้พูดตรงๆอารมณ์ครีเอเตอร์มือใหม่จริงๆใช่ครับแปะ QR Code อะฮะใช่เพราะว่าถ้ายิ่งมีประเด็นแบบเถียงทหารไทยได้หรือผลักดันทหารไทยเหมือนจะได้อะไรมานะโอ้โหมันจะได้รับการชื่นชมยินดีมากแล้วก็จะแปะ QR Code รับบริจาคแล้วก็ได้เงินจริงๆมันมีหลายรอบแล้วเป็นแพทเทิร์นที่เห็นกันซ้ำๆนะผมก็เลยชอบเรียกว่าเขาเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการสร้างคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างเนี่ยถ้าเราทนได้เราก็ลืมไปซะตามภาษาครีเอเตอร์นะฮะดังนั้นเนี่ยให้มาดูสถานการณ์โดยภาพรวมถ้าเกิดว่าทหารเรายังรักษาดินแดนได้ยังป้องกันการล้ำแดนได้ก็ปล่อยไว้ก่อนผมว่างั้นนิดนึงก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้คุณอารโยคิดว่าจะมีปะทะอีกรอบมั้ยครับคือตอนแรกพวกผมเชื่อกันว่าปะทะอีกรอบมันต้องมีแน่ๆถ้าเราเชื่อทำไมตอนแรกเชื่ออย่างนั้นคือถ้าเราเชื่อทฤษฎีว่ากัมพูชาต้องการสงครามครั้งนี้เพื่อผลทางการเมืองในประเทศเรามาดูสองรอบที่ผ่านมากัมพูชาได้อะไรไปบ้างคือเราก็ตอบเลยแล้วว่านอกจากจะไม่ได้อะไรแล้วเขาเสียไปตั้งเยอะมากเลยด้วยในมุมมองของเขาดังนั้นเขาไม่สามารถไปเคลมผลงานกับประชาชนเขาได้เลยไม่สามารถเอาชัยชนะต่อเสียมต่อสยาม
เหนือกองทัพสยามอันเกรียงไกรกัมพูชาลบชนะได้เนี่ยไปค้ำยันบัลลังก์ของฮุนมาเน็ตซึ่งฮุนเซนเขาพยายามจะปั้นให้สืบทอดอำนาจของเขาได้ ถ้าเราเชื่อทฤษฎีนี้มันก็ต้องมีรอบ 3แต่เขาจะพร้อมเมื่อไหร่มันจะอีกเรื่องหนึ่งรอบ2ก็โดนไปเยอะเหมือนกันแล้วยิ่งตอนนี้มีน้ำมันมาผมรู้สึกว่าต่อให้เขาอยากก่อรอบ3จริงๆอ่ะเขายังไม่รู้จะหาน้ำมันเติมรถถังได้หรือเปล่าตอนนี้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะกลางปีตอนนั้นเราคุยกันว่าหลังสงกรานต์หรือกลางปีอาจจะเสี่ยงแต่ตอนนี้อาจจะต้องเลื่อนไปหน่อยละถ้าเกิดเขาไม่มีน้ำมันจริงๆหรือเขายังไม่พร้อมจริงๆเพราะสถานการณ์ของอิหร่านต้องไหมฮะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันอาจจะผิดแผนไปหน่อยอาวุธที่เขาสั่งมามันก็ยังมีไหมเขามีสั่งอาวุธมาใหม่ถูกต้องไหมมีเพียบเลยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะเราก็สั่งเขาก็สั่งมันก็ทดแทนของเดิมแต่อาวุธตอนนี้ลายผลิตมันเต็มตั้งแต่สงครามยูเครนแล้วทุกประเทศพยายามที่จะสั่งอาวุธแล้วก็กัมพูชาก็ต้องไปพยายามไปบิดดิ้งสู้เขาซึ่งถ้าคุณสมัยก่อนคุณมีเงินเทาไงบิดดิ้งสู้แล้วมันชนะไงเขาก็ส่งก่อนแต่ตอนนี้เงินเทาก็ชักจะไม่ค่อยมีแล้วมันต้องเงินงบประมาณแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งช้าปุ๊บความพร้อมมันอาจจะต้องรอก่อนผมว่าเผลอๆอาจจะต้องดีเลย์หน่อยแต่ก็ยังเชื่อว่าเขายังคงพยายามที่จะก่อรอบ3นะครับแต่เราทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาก่อรอบ3เพราะมันก็คือความเสียหายถูกต้องไหมฮะสิ่งที่เราทำได้ประเทศไทยณตอนนี้คือประเทศไทยเราสามารถทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเป็นอัมพาตได้อย่างแรกเลยเลิกลักลอบส่งน้ำมันให้เขาถ้าเขาไม่มีน้ำมันในประเทศเขาจะทำอะไรได้เราสามารถที่จะทำ economic war สงครามทางเศรษฐกิจกับกัมพูชาได้เพราะว่านอกจากกัมพูชาเนี่ยต้องอาศัยเราในแง่วัฒนธรรมในแง่ซอฟต์พาวเวอร์แล้วเขาอาศัยเราอย่างมากในแง่เศรษฐกิจโดยรวมไม่ส่งน้ำมันเขาก็ตายไม่ไปเล่นคาสิโนเขาก็ตายไม่ส่งสินค้าให้เขาไม่ส่งอาหารให้เขาก็ตายเรามีมาตรการเยอะแยะมากถ้าเราจะทำเพื่อที่จะบีบให้เขานั้นยอมแต่เรายังไม่ไปถึงตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาที่มันอาจจะมีหลากหลายประเด็นถ้าเรามองอย่างโลกสวยเรามีมนุษยธรรมถ้าเรามองอย่างโลกอัปลักษณ์ใหญ่ๆในบ้านเราก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับใหญ่ๆในบ้านเขาเป็นพาร์ทเนอร์กันมองได้2 อย่างผมไม่รู้ว่าความเป็นจริงอยู่ตรงไหนหรือว่าตรงกลางแต่ประเด็นก็คือว่าผมมองว่ากัมพูชาฮุนเซนใช้คำว่าฮุนเซนดีกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเกลียดคนทั้งประเทศฮุนเซนถ้าเขามีสติเขาจะไม่รบรอบที่3ด้วยเหตุผลง่ายๆ 1. ไม่มีน้ำมันจะรบ 2. อาวุธก็ซื้อไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าเงินไม่ค่อยมีเพราะว่าสแกมไม่ค่อยได้แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนานาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันชี้ไปตรงที่เดียวที่ฮุนเซนนั้นถ้าเป็นการตัดสินใจของเขานั่นก็คือเขาตัดสินใจอย่างมีสตินั่นก็คือพลาดแล้วครับเจรจา JBC กันเถอะนั่นคือสิ่งแรกที่ผมเห็นด้วยกับฮุนเซนหลายเดือนที่ผ่านมานั่นก็คือรับทราบว่าพลาดแล้วยอมเจรจาแล้วก็เดินหน้าต่อไปจะมารบต่อจะมาอะไรต่อนี่ก็คือว่าคุณต้องเป็นบ้าอย่างมากถ้าทำแบบนั้นคุณยังไม่ได้รับบทเรียนอีกเหรอรบกี่ครั้งคุณก็หายนะทุกครั้งคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณไม่ใช่อิหร่านนะที่จะหักไม่ลงคุณเป็นกัมพูชานะเพราะฉะนั้นถอดบทเรียนซะเจรจารับในสิ่งที่พลาดและก็ฟื้นฟูประเทศต่อไปซึ่งการเจรจาคุณผู้ชมครับมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราพร้อมที่จะเจรจาถามว่าเรากลัวไหมไม่กลัวนะครับผมขอย้ำนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วท่านก็ได้พูดในประเด็นนี้นะครับเรื่องของการเจรจาท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ที่โอมานถึงกรณีที่กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยเปิดการเจรจานะบอกว่าไทยพร้อมกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่ากัมพูชาอยากเจรจาแล้วกำหนดมาแล้วเราจะได้เลยนะไม่ใช่นะฟังเสียงท่านหน่อยครับเราก็พร้อมนะครับเราไม่ได้กลัวที่จะเจรจาแต่เราต้องพร้อมก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีวันนี้เขาอยากจะเจรจากับเราแล้วก็กำหนดวันมาเลยอันนี้มันไม่ใช่วิธีที่มันแสดงถึงมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความต้องการที่จะเจรจาแต่ความต้องการที่จะกดดันให้เราไปสู่การเจรจามันไม่ใช่ฮะคือถ้าพูดจริงๆแล้วถ้าเขาสนใจเจรจาก็ติดต่อมาขอทาบทามหาวันที่สะดวกกับทั้งสองฝ่ายแล้วเราก็บอกเขาตลอดเวลาว่าเราต้องรัฐบาลจัดตั้งก่อนต้องมาดูคณะผู้เจรจาของฝ่ายไทยให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราก็ต้องมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งมันก็มีกระบวนการภายในของเรา
ครับแต่แม้กระทั่งก่อนที่รัฐบาลจะจัดตั้งเขาก็พูดแล้วว่าจะต้องมีการเจรจาอะไรต่างๆเราบอกไปตั้งนานแล้วว่าเราขอผ่านกระบวนการเหล่านี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะคูลๆใช่ไหมอาจารย์ก็แบบหล่อ ทั้งรัฐบาลผมให้ความไว้วางใจแต่คนเดียว อยากจะให้ทั้งรัฐบาลนะแต่ผมไม่ใจง่ายขนาดนั้น ตอนนี้ให้คนเดียวก่อนที่เหลือต้องมาจีบ ๆต้องรอก่อน ต้องมาจีบ ต้องรอดูท่าที ต้องมาจีบ ว่เป็นยังไง ผมอาจจะเปิดใจให้ แต่ณตอนนี้ให้คนเดียว ก็คือ แต่ ท่าน ให้ ศิริศักดิ์ และเรียกคืนได้นะ อ๋อนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกัมพูชาที่เราจะต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับยังมีประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็มีคนไทยทำคลิปพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะก่อนหน้านี้คืออธิบายสถานการณ์ที่เกาะพะงันขออนุญาตลงไปที่ภาคใต้นิดนึงไปที่เกาะพะงันกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เกาะพะงันกลายเป็นเมืองเทลอาวีฟสาขาที่ 2 แล้วใช่หรือไม่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์ War Migration ก็คือเริ่มมีชาวต่างชาติที่เป็นชาวอิสราเอลเนี่ยย้ายถิ่นฐานเพราะว่าความไม่สงบในบ้านเขาหนึ่งใน destination ก็คือประเทศไทยย้ายถิ่นฐานมาตั้งชีวิตใหม่ที่เกาะพะงันกว้านซื้อที่ดินและทำธุรกิจโดยใช้นอมินีไทยเปิดธุรกิจทั้งโรงเรียน co-working space long stay villa และยังมีป้ายโฆษณาโครงการอสังหาริมทรัพย์ตามจุดต่างๆเป็นภาษาฮีบรูนะฮะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะไม่ใช่ภาษาไทยแต่เป็นภาษาฮีบรูพร้อมเบอร์ติดต่อที่ขึ้นต้นด้วยบวก972ซึ่งเป็นภาษาและรหัสหมายเลขประจำประเทศอิสราเอลซึ่งเพจประชาคมแพทย์เป็นคนเอามาลงเนี่ยฮะดูนะมีป้ายแบบนี้เป็นภาษาฮีบรูเพจนี้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้มีชาวอิสราเอลอยู่บนเกาะพะงันประมาณ 2,600 คนก็คือประมาณ600ครอบครัวคิดเป็น 30% ของชาวต่างชาติทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในเกาะพะงันซึ่งทางเพจก็ได้ตั้งคำถามถึงนอมินีไทยที่ให้ชาวต่างชาติมาครอบครองที่ดินผ่านตัวแทนคนไทยใช่หรือไม่จนทำให้เกาะพะงัน 30% ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นชาวยิว ก็คือชาวอิสราเอลและยังมีเพจตุ๊ดรีวิวก็ได้รีวิวเพิ่มเติมว่าในอนาคตไทยอาจจะเป็นที่อพยพหนีภัยสงครามทำให้ผู้ลี้ภัยมาตั้งรกรากในประเทศไทยของเราเอาแหละเราเป็นประเทศที่เราต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะคุณอาราลิโยใช่ใช่ ต้องไหมครับ ก็เอาตรงถ้าพูดถึงเรื่องหนีภัยสงครามอ่ะรัสเซียยูเครนก็มาก่อน มาเยอะด้วย มาเยอะด้วยแล้วคือปัญหาของประเทศไทยก็คือว่าผมว่าเราเป็นพอเราเป็นประเทศท่องเที่ยวอ่ะแล้วเราไม่มีสงครามอะไรแบบนี้ต่อให้เรามีสงครามไทยกัมพูชามันก็ยังแค่แบบจำกัดเขตมากๆมันไม่เหมือนกับโดนทั้งประเทศแบบยูเครนหรือแบบอิสราเอลหรืออิหร่านอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่ามาง่ายไปคล่องสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่มีสายการบินมันลงมากที่สุดในโลกนะนั่นแหละมันคือมันพอมันมาง่ายไปคล่องแล้วกฎหมายเรามันก็ยังไม่ได้แบบเข้มแข็งขนาดนั้นเรื่องนอมินีไม่ใช่เกิดขึ้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่รอบแล้วกี่ปี หลายชาติด้วย ใช่หลายชาติ ไม่ใช่แค่เฉพาะชาวอิสราเอล เฉพาะอิสราเอลพอมันมีลูปโฮลมันมีช่องว่างอย่างเงี้ยแล้วคนอิสราเอลอ่ะเขาเป็นคนที่ถูกฝึกมาทำมาค้าขายตั้งแต่เด็กเขาทำธุรกิจเก่งมากเขาจะมีเซนส์ของการไปอยู่ที่ไหนเขาจะมองเรื่องธุรกิจก่อนการทำมาค้าขายไว้ก่อนอันนี้เป็นอยู่ในสายเลือดของเขาแล้วอย่างนั้นเนี่ยพอเขามาเขาก็มาอยู่เฉยๆไม่ได้มันอยู่แล้วมันต้องได้เงินด้วยก็ทำนู่นทำนี่แต่ว่าในมุมนึงของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ซิกแซกเก่งแล้วเขาเป็นคนที่ถ้าผมพูดด้วยความเคารพเลยนะฮะก็คือว่าเขาเป็นคนที่วัฒนธรรมค่อนข้างเข้มแข็งดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ปรับวัฒนธรรมตัวเองเนี่ยเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นเท่าไหร่นักมันก็เลยเกิดความผมจะเรียกไงอ่ะคือความไม่สบายใจอ่ะเหมือนกับออฟฟิศผมอยู่แถวห้วยขวางผมพูดตรงนั่งมอเตอร์ไซค์ผ่านทีไรเห็นแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยไม่มีภาษาไทยผมยังรู้สึกไม่สบายใจเลยจีนเทาหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมไม่แปลกใจถ้าจะมีคนไทยนั่งรถผ่านเกาะพะงันแล้วเห็นแต่ภาษาฮิบรูเป็นผมก็ไม่สบายใจหรอกดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอะไรอย่างแรกเลยไปดูเรื่องนอมินีมันเป็นพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างชาติอยู่แล้วกฎหมายมันมีอยู่แค่คุณบังคับใช้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแค่นั้นแหละแล้วไม่ใช่แค่อิสราเอลเดียวจีนเทารัสเซียเทาเพียบเลยคุณต้องไปบังคับใช้ให้หมดแล้วก็เรื่องของการอยู่แบบลองสเตย์เขามาอยู่ถูกกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจถูกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำกรอบพวกนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ใช้ซอฟต์ไซด์แมネจเมนต์ก็คือว่าไปคุยกับเขาก็มีอะไรอยู่คนไทยอย่าก่อปัญหานะอะไรแบบนี้มันก็พอกันไปได้แล้วก็คือมันก็ต้องทำอะไรแบบนี้ก่อนที่ถ้าเกิดว่ามันจะมีความขัดแย้งมากจนถึงขั้นเราคนไทยไม่พอใจเราไปประท้วงไม่ทำร้ายกันอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะลดปัจจัยพวกนี้
มันก็น่าจะไม่ไปถึงจุดนั้น อันนี้เป็นหน้าที่รัฐบาลต้องช่วยดูหน่อย อันนี้ก่อนที่จะไปอาจารย์โก้นะเสริมนิดนึงครับเราไม่ได้บอกว่าเราจะต่อต้านชาวอิสราเอลอะไรนะเพียงแต่เผอิญมันเกิดเหตุการณ์ที่อิหร่านกับอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกา แล้วมันก็มีคนมาพูดถึงเรื่องของทำไมเห็นว่าคนชาวอิสราเอลมาอยู่ในประเทศไทยเยอะก่อนหน้านี้ที่ปายจำได้ไหมฮะที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นข่าวขึ้นมาด้วยนะฮะถ้าจำกันได้ถูกต้องไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่านนายกอนุทินด้วยนะต้องเหมือนลงพื้นที่แล้วทำความเข้าใจกับท่านทูตไปเยี่ยมชมไปดูเลยนะครับถูกต้องไหมครับอันนั้นก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไปเจาะจงอันนี้หนึ่งคือผมมีเพื่อนอิสราเอลหลายคนเอาว่าไม่ใช่ทุกคนมาเมืองไทยอย่างเดียวนะทุกคนมาเมืองไทยเป็น10 ครั้งทุกคนเลยดังนั้นเนี่ยมันเป็นแบบเขานึกไปต่างประเทศอยากมาตากอากาศแถวนี้เขานึกถึงเมืองไทยก่อนนั้นมันเป็นเรื่องเนี่ยแหละถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายอะไรก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าแต่ว่ามันก็มีเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ที่รู้สึกว่าไม่สบายใจตกลงในอนาคตเกาะพังงานเป็นเกาะน้ำล้อมรอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงเทลอาวีฟ2หรือเปล่าอันอย่างเงี้ยนึกออกมันก็เลยเกิดคำถามว่าจะเป็นเทลอาวีฟ2หรือไม่นะครับเราก่อนหน้านี้ก็มีใช่ไหมชาวจีนชาวเข้ามารัสเซียอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเกิดตั้งคำถามเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามขึ้นมาอาจารย์โก้จะเสริมได้ไหมในประเด็นถ้ามองตามหลักศาสนาไม่ใช่เทลอาวีฟ2จะเป็นเยรูซาเล็มที่2 second เยรูซาเล็มแต่ถ้ามองในภาพกว้างนี่ก็คือเนื่องจากเป็นคนที่คุ้นเคยกับชาวต่างชาติอย่างมากไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือ expat สรุปได้ง่ายๆก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยวัดก็สวยหาดก็สวยสาวก็สวยเลดี้บอยก็สวยและทุกสิ่งทุกอย่างนั้น1ราคาย่อมเยาและที่สำคัญก็คือกฎหมายยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้นนี่คือ dream destination ของคนทั่วโลกเดี๋ยวกฎหมายยืดหยุ่นได้มาความว่าอะไรยืดหยุ่นได้คุยกันได้กฎหมายยืดหยุ่นได้คุยกันได้คือสามารถที่จะเจรจากันได้พูดถึง nominee ใช่ไหมนั่นคือกฎหมายยืดหยุ่นใช่ไหมใช่ยกตัวอย่างเป็นต้นดูคลิปสงกรานต์ดิมีชาวต่างชาติคนไหนกลัวกฎหมายไทยกลัวตำรวจไทยมั่งไม่ค่อยมีเนาะไม่มีเลยชลบุรีเยอะนะพัทยาเนี่ยไม่มีใครเคารพกฎหมายไทยเราไปเมืองนอกนี่เราต้องตัวรีบกลัวจะตายแต่เขาไม่ต้องกลัวเพราะว่ากฎหมายไทยยืดหยุ่นได้แต่ประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือทำไมสะดุ้งอีกทีแล้วหรือที่ซีพูดหรือสิ่งที่ผมพูดมันไม่จริงไม่ใช่ผมไม่รู้ผมจะดีใจหรือจะเสียใจกฎหมายยืดหยุ่นได้มันฟังดูดีนะเราไม่ต้องยืดหยุ่นได้ไว้สบายแต่มันฟังดูให้มันแปลกๆเราแค่เอายกตัวอย่างเราคุณผู้ชมถ้าเคยไปต่างประเทศอย่างไปญี่ปุ่นถูกต้องไหมอย่างไปญี่ปุ่นสมมติถ้ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นคุณกล้าไปทำตัวอะไรที่แบบเขาไม่ยืดหยุ่นให้เราเขาไม่ยืดหยุ่นอะไรเลยนะแต่ที่เรายืดหยุ่นได้หรือสิงคโปร์ใกล้ขึ้นมาหน่อยไม่มีทางคุณลองไปทำอะไรที่แบบผิดแปลกสิมันไม่ยืดหยุ่นกับเรานะนั่นคือเสน่ห์โดยรวมของประเทศไทยนะครับแต่ผมอยากจะมอง2ประเด็นนั่นก็คือด้วยเสน่ห์โดยรวมและอื่นๆเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงของประเทศไทยก็คือปัจจุบันนี้เราเป็นแหล่งซ่องสุมของมาเฟียสีเทาทั่วโลกตั้งแต่ปลายมาจนถึงกรุงเทพแค่ข้ามสี่แยกจากตึกคุณนี่แหละไม่ไกลนี่แหละไปจนถึงพัทยาไปจนถึงพังงานไปจนถึงภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นมาเฟียรัสเซียไม่ว่าจะเป็นมาเฟียอาหรับอิสราเอลมีหมดฝรั่งเศสมีหมดนะครับตั้งแต่เจ้าพ่อมาเฟียหนีคดีก็มาอยู่ที่นี่ไอ้พวกล่วงละเมิดทางเพศเด็กหนีคดีก็มาอยู่ที่นี่เพโดฟาลเราเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกสีเทาทั้งหมดจากบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ใช่เพียงอยู่ที่เขาปัญหาอยู่ที่เราจะต้องรีบพิจารณาผมไม่ทราบว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไรฟรีวีซ่าหรือไม่เห็นแต่คนพิมพ์มายกเลิกฟรีวีซ่าผมไม่ทราบแต่ปัญหามันเรื่องจริงเราต้องแก้ปัญหานี้อันนั้นหนึ่งประเด็นที่2ก็คือถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงไปที่อิสราเอลเนี่ยผมพอจะมีคำตอบว่าทำไมเขาเลือกประเทศไทยนะครับคำตอบแรกก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนแต่เยอะมากที่มาเที่ยวประเทศไทยที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยเขามาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าเขาถือว่าเป็น right of passage มันจะเป็นทางผ่านระหว่างช่วงหนึ่งของชีวิตไปถึงช่วงหนึ่งของชีวิตโดยเฉพาะสำหรับหนุ่มสาวที่เพิ่งได้รับการปลดประจำการจากทหารจาก IDF กองทัพอิสราเอลปลดประจำการปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคืออะไรคุณจะต้องบินมาเที่ยวประเทศไทยอ๋อเหรอเป็นจุดหมายปลายทางเป็นจุดหมายปลายทางเป็น top destination คำถามคือว่าทำไมประเทศไทยก็อย่างที่ได้พูดกันนะครับเพราะว่าวัดก็สวยหาดก็สวยสาวก็สวยเลดี้บอยก็สวยราคาย่อมเยาวกฎหมายยืดหยุ่นแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นปายหรือพังงานเนี่ยรองรับชาวยิวโดยเฉพาะตั้งแต่ guest house สำหรับชาวยิวจนไปถึงร้านอาหารและคาเฟ่ที่เป็นโคเชอร์สำหรับชาวยิวเพราะฉะนั้นเขามีคอมมูนิตี้เขามีเน็ตเวิร์คเครือข่ายพร้อมไว้ในประเทศไทยแล้วทั้งปายและก็ทั้งพังงานเพราะฉะนั้นมาตรงนี้มันง่ายมันสะดวกมันสบาย
และกฎหมายคุยกันได้ คุณมองผมแบบว่าจะไม่เชิญไอ้นี่ออกมาอีกแล้วรายการนี้ กฎหมายคุยกันได้ คือหลายคนบอกว่ากฎหมายอ่อนเอาตรงๆนะกฎหมายไม่ได้อ่อนฮะคนบังคับใช้กฎหมายมันอ่อนหรือเปล่า คืออาจารย์โก้พูดถูกแหละแต่จริงมันคือเสน่ห์ของเมืองไทยอย่างหนึ่งนะมาร์คโบเบสซึ่งเพิ่งเสียไปอะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากในการลงทุนตลาด emerging market อะเขาบอกว่าเสน่ห์ของเมืองไทยอย่างหนึ่งคือ Thailand is very flexible ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะคือสุดท้ายเราทะเลาะกันยังไงอะในมุมมองของต่างชาตินะมันคุยกันได้หมดเลยอะแล้วมันจะหาทางลงกันได้เองเขาแปลกใจมากที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วมันดีหรือไม่ดีครับถ้าถามผมเป็นคนไทยผมรู้สึกมันไม่ดีหรอก แต่ในมุมของต่างชาติมันดีไงเพราะต่างชาติเขาเจรจาอะไรแบบนี้ไม่ได้อะเมื่อกี้คุณทินคำถามนี้เป็นประเด็นสำคัญอย่างมาก ยกตัวอย่างนะหาบเร่แผงลอยใช่ไหมครับเราคนกรุงเทพเราก็อยากมีทางเดิน ไม่อยากให้มีหาบเร่แผงลอย แต่ชาวต่างชาติอยากให้มีนี่คือเสน่ห์ของกรุงเทพเพราะฉะนั้นคนละมุมมอง เพราะว่าเรามาจากคนละมุมกัน แต่เราควรจะเอาอย่างไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะฮะมีข่าวเป็นเขาบอกเป็นเฟกนิวนะคนอะไรอิสราเอลเข้ามา 400,000 กว่าคนนะฮะตอนนี้ก็มีการออกมารายงานนะครับจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วกันนะท่านโฆษกนะฮะท่านพลตำรวจตรีเชิงรนริมพดีออกมาให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องจำนวนชาวอิสราเอลในประเทศไทยขณะนี้ตัวเลขของชาวอิสราเอลที่เดินทางเข้าไทยทั้ง 5 สนามบินหลักนะครับในปี 2569 ตั้งแต่มกราคมจนถึงมีนาคม 11 มีนาคมนะครับมีชาวอิสราเอลเดินทางเข้ามา 84,238 คน และเดินทางออกไปแล้ว 80,000 กับอีก 171 คน จะเห็นได้ว่าสัดส่วนการเข้าออกยังไม่มีลักษณะของการตกค้างอย่างมีนัยสำคัญจนผิดปกตินะครับซึ่งตอนนี้มีชาวอิสราเอลอยู่ในไทยประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับและในเขตสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะเกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมุยพังงานมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลจำนวนประมาณสัก 5-6,000 คนโดยประมาณอันนี้คือล่าสุดอัปเดตกันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะลองพูดคุยในประเด็นนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อยากจะให้ตัดภาพกลับมาที่เรื่องของน้ำมันนิดนึงสั้นๆแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับน้ำมันมีการตั้งคำถามเหลือเกินนะฮะว่าน้ำมันตลาดโลกเนี่ยมันลดลงประมาณ 20% ใช่ไหมครับแต่ทำไมของไทยยังมีตัวเลขที่ยังสูงอยู่นะครับคุณผู้ชมเรื่องของน้ำมันอย่างนี้นะครับพอน้ำมันมาอัปเดตกันหน่อยหลังสงกรานต์ก็คือบางจากและปตทคุณผู้ชมครับจะปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิดโดยกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ลดลง50 สตางค์ต่อลิตรขณะที่กลุ่มดีเซลปรับลดลง1 บาท 50 สตางค์ต่อลิตรนะครับโดยมีผลตั้งแต่เมื่อเช้านี้ใช่ไหมฮะ17 เมษายนตอนตี 5เป็นต้นไปคือสถานการณ์สงครามตะวันออกกลางยังไม่สงบนะครับแต่ราคาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกช่วง4 วันที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่13ถึงวันที่16 เมษายนปรับตัวลดลงหวบห้าบเลยฮะเกือบ 20% ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านเอกนัท พร้อมพันธ์ท่านชี้แจงว่าราคาน้ำมันหน้าปั๊มในไทยยังไม่ลดลงนะครับยังลดลงไม่มากเท่ากับตลาดโลกเป็นเพราะกองทุนน้ำมันติดลบอยู่เกือบ 60,000 ล้านบาทจึงต้องนำส่วนต่างไปทยอยใช้หนี้กองทุนด้วยแต่หากราคาตลาดโลกยังทรงตัวในขาลงก็จะสามารถนำมาลดราคาหน้าปั๊มเพิ่มได้อีกนะครับคุณผู้ชมซึ่งในประเด็นของการกักตุนน้ำมันเมื่อวานนี้เองนะครับโดยทีมรัฐบาลก็คือมีคุณเอกนัท พร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านนี้รวมถึงท่านพลตำรวจโทรุตพล นวรัตน์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ร่วมกับ DSI และตำรวจเปิดเผยข้อมูลว่าตรวจพบว่ามีคลังน้ำมันอย่างน้อย5แห่งฟังนะฮะคลังน้ำมัน5แห่งรายใหญ่3แห่งรายย่อย2แห่งนะครับมีพฤติกรรมกักตุนน้ำมันในช่วงที่ราคากำลังจะปรับขึ้น6 บาทต่อลิตรจำได้ไหม6 บาทต่อลิตรวันนั้นเขาบอกกักก็คือช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองซึ่งพฤติกรรมการกักตุนน้ำมันนี้ทำผิดก็คือ 1. มีของแต่ไม่ขายพูดง่ายๆก็คือในคลังมีน้ำมันเหลือเฟือแต่จงใจไม่ปล่อยออกมาแต่มาปล่อยน้ำมันในช่วงที่มันขึ้นแล้วนะครับทำให้ปั๊มน้ำมันไม่มีของขายประชาชนเดือดร้อนนั่นคือผิดข้อที่1ผิดข้อที่2คืออะไรประวิงเวลาจงใจกักน้ำมันที่ได้รับการอุดหนุนจากภาษีของประชาชนได้รับแล้วปล่อยขายในวันที่มีการประกาศขึ้นราคาอันนี้เพื่ออะไรฮะฟันกำไรส่วนต่างเข้ากระเป๋าตัวเองอาจารย์โก้เราถามหา
ไอ้โม่งมารยานใช่ไหมฮะอาจารย์โก้ท่านเสียศักดิ์นั่งอยู่ในใจอาจารย์โก้แล้วหนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ท่านสามารถที่จะออกจากใจอาจารย์โก้ได้วันไหนก็ได้แล้วแต่การทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านนี้จะเข้าไปอยู่ในใจอาจารย์โก้หรือเปล่าฮะนี่ไงกักตุนน้ำมันเจอแล้ว5 คลังน้ำมัน5 ที่พอไหม จับมานั่งเรียงกัน เปิดหน้ามีชื่อและขอเป็น Final Boss ไม่ใช่กี้บริวารและผมอาจจะเปิดประตูหัวใจแง้มให้นิดหนึ่งโอ้โหอ้าวเราต้องเอาจริงจังสิครับ เราต้องเอาจริงจังเพราะอย่างนี้สังเกตคำอธิบายก็คือว่าราคาน้ำมันบ้านเราลดมาไม่เท่ากับตลาดโลก เพราะว่าส่วนหนึ่งต้องเอาเข้าไปช่วยเหลือกองทุนอุดหนุนน้ำมัน ซึ่งมันสอให้เห็นว่าบริหารผิดตั้งแต่แรกแล้วคุณผลาญเงินไปในระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวคุณผลาญเงินไป 60,000 ล้านบาทจนกระทั่งณตอนนี้ลดราคาน้ำมันไม่ได้แต่อันนี้แฟร์ไม่ใช่คุณเข่งณตอนนั้นเขาไม่ใช่รัฐมนตรีแต่ก็เป็นรัฐบาลภูมิใจไทยอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็พวกเดียวกันทีมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากเห็นก็คือคุณทำอะไรจริงจังผมเคยพูดนะครับว่า Quick Win ของรัฐบาลเนี่ยคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง1นะครับคุณจับไอ้โม่งมาตัวหนึ่งเอา Final Boss ไม่เอากี้ความเชื่อมั่นประชาชนมา2นะครับภาษีลาภลอยคุณจัดไปเลยออกเป็นมติครม.ออกกฎหมายอะไรก็ได้คุณจัดไปเลยเอากำไรของนายทุนที่มันเกินควรเน้นคำว่าเกินควรเนี่ยหมุนมาช่วยประชาชนสร้างความเป็นธรรมในสังคม3คุณทำไปเลยเหมือนมาเลเซียไปฟิกซ์กำหนดราคาลงกันไปเลยเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนควิกวินคุณทำได้1 2 3ทำไปเลยแล้วผมจะเปิดประตูหัวใจแง้มให้นิดหนึ่งเพราะว่าผมจะเห็นว่าคุณทำจริงไม่ใช่สะกิดราคาลงมา2 บาทแล้วก็แค่นี้แหละอันนี้ทำจริงอย่างคุณอารยศ วิเคราะห์นิดนึงจริงอาจารย์โก้เป็นคนที่จีบไม่ยากนะเพราะว่าใช่เพราะอาจจะตั้งเงื่อนไขที่มันทำได้หมดเลยนะถูกต้องไม่ยากด้วยใช่ไหมไม่ยากแล้วไม่ใช่จีบแค่ผมนะจีบคนไทยทั้งประเทศไม่ยากนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่จีบอาจารย์โก้ไม่รู้หรือไม่จีบคนไทยก็ไม่รู้นี่ผมไม่รู้จริงๆก็คือส่วนตัวคุณเอกนัทอ่ะตอนแกเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอ่ะผมก็ประทับใจที่ท่านทำงานนะท่านเอาจริงเอาจังดีไล่ปราบโรงงานเถื่อนอะไรเพียบเลยก็หวังว่าท่านจะโชว์ฟอร์มเหมือนเดิมและกันเอางี้ดีกว่าก็เห็นด้วยอาจารย์โก้ทุกประเด็นเลยขอ Final Boss แบบ Last Boss อ่ะตัวใหญ่นั่งเรียงแถลงข่าวอันนั้นโอเคผมจะคิดว่าคุณเอกนัทเวิร์กก็พยายามแล้วกันให้ความเป็นธรรมคือคุณเอกนัทเพิ่งมานั่งไม่กี่วันเองเพิ่งจะมีอำนาจดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวขอดูอีกสักสัปดาห์2 สัปดาห์ขอให้คุณเอกนัทโชว์ผลงานก็หวังว่าแล้วกันหวังว่าจะมีโอเคก็รอดูนะฮะแต่ที่แน่ๆราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจ่อขึ้นราคาหลังสงกรานต์เขาบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นความท้าทายของท่านสุปจีนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับถึงแม้โพลของท่านเนี่ยขึ้นมาอันดับ 1ใช่ไหมโพลของสถาบันพระปกเกล้าแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตมอบของในช่วงนี้ก่อนนะครับคุณโยอาจารย์โก้ครับขอบคุณมากครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสสูตรทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือยาบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับเขากุยของดีนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แบบนี้นี่คือมาตรฐานสากลผมบอกได้เลยนะครับหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้49 บาทเท่านั้นยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆครับหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับ
ผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะฮะรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งนะครับมอบรสหนึ่งให้กับทั้ง2ท่านนะครับมีทุกรสอยู่ในนี้นะครับรสหนึ่งครับปรุงอร่อยแน่ครับขอบคุณครับอาจารย์โป้ครับใครที่ง่วงนอนต้องโดนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากๆครับมอบให้ท่านละ1 ซองมีเขย่าด้วย มีเขย่าโชว์ว่ามีของจริง มีของจริงใช่ไหมครับ ใช่ครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสผมเชื่อว่าต้องมีทุกบ้านครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับต่างห้ามสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้สามารถที่จะสั่งช่องทางออนไลน์ได้นะครับ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro ครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับเรียบร้อยอีกนิดนึงคุณโยยังไม่เคยเจอแต่นี่คือบ็อกเซตครับคุณผู้ชมครบรอบถกไม่เถียง5 ปีนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Limited Edition ในนี้มีไอเทมอยู่ทั้งหมด3 Rare Item นะครับคุณผู้ชมไอเทมแรกก็คือเสื้อตัวนี้ฮะนี่คือเสื้อถกไม่เถียงนะครับครบรอบ5 ปีผมบอกแล้วนี่คือสไตล์เจอร์ซี่วันนี้อาจารย์โก้ยังชมเลยว่าผมใส่สวยใช่ไหม ใส่เท่มาก ของดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องใส่ฮะเท่ฮะลองดูครับนี่ Limited Edition มีทั้งหมด9 ขนาด9 ไซส์ให้เลือกนะครับมี9 ไซส์เลยเป็น Pre-order นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะฮะ QR Code นะช่องทางการสั่งซื้อนี่ด้านหลังนะครับถกไม่เถียงครับ since 2021 next chapter นะครับ box set ครับนี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นี่คือเสื้อ Grand Sport ทำให้เรานะนี่ Grand Made in Sport Thailand นี่ Made in Thailand นี่ Made in Thailand ไปถึงกัมพูชาไม่ได้นะเนี่ย ไม่รู้ว่าชาวกัมพูชา hey you can scan the QR code yeah I know you watch my show so มีคอมเมนต์ในนี้ด้วย มีใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ท่านฮุนเซนก็ดูรายการถกไม่เถียงนะแล้วเอาไปโค้ดในเพจของท่านด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น Mr. Hun Sen maybe you can scan the QR code you can get this limited editionเป็นการส่งสัญญาณว่าจะยอมรับผิดแล้วแล้วมาเจรจา JBC ใส่ตัวนี้มานะใส่ตัวนี้มา Grand Sport โอเคนะใช่ yeah made in Thailand yeah good stuff นี่นะฮะเสื้อตัวนี้นี่แบบเจอร์ซี่นะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ข้างในมีทั้งยามองมีทั้งสติ๊กเกอร์คราวที่แล้วคุณถามผมตอบไม่ได้ว่ามีอะไรตอนนี้มีส คุ ติ๊ ณ กเกอ ค ร์ อร์สผมแบบว่าคราวนี้กูต้องจำไม่ได้ว่ามีอะไร สติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพนะครับให้ท่านฮุนเซนไปติดก็ดีเคสโทรศัพท์มือถือได้นะดีเวลาท่านถือมาก็จะโอเคท่านฮุนเซนคนติดกลางหน้าผากเลยอย่าไม่ขนาดนั้นอันนี้ดีเป็นสติ๊กเกอร์นะครับทินน้อยร้อยอาชีพนะครับและเผื่อท่านฮุนเซนอาจจะตีกอล์ฟอาจจะเป็นลมหรือว่าเขาอาจจะเถียงกับใครไม่สำเร็จถ้าดมแล้วเถียงต่อได้นี่คือยาดมถกไม่เถียงดมแล้วเถียงต่อได้นะครับด้านในคือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่เป็นเคสยาดมนี่คุณโยดูเป็นเคสยาดมโลโก้ถกไม่เถียงเห็นไหมครับ5 ปีครบรอบนี่ของดีจริงๆนี่เป็นพวงกุญแจห้อยได้ด้วยใช่อันนี้เวิร์กอันนี้เวิร์กนี่อันนี้ไอเดียดีไหมใช่โอเคนะครับของพรีเมียมแบบนี้นะครับ799 บาทเท่านั้นสแกน QR Code หน้าจอคุณผู้ชมครับเป็นเจ้าของได้นะครับเป็นพรีออเดอร์เสื้อมีให้เลือกทั้งหมด9 ขนาดด้วยกันนะครับแล้วอยู่ในบ็อกเซตสวยงามแบบนี้นะครับสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับฉลองครบรอบนะฮะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรทำบุญร่วมกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครบทุกอย่างใช่ไหมฮะทีมงานเราขาดอะไรป่ะมีคนบอกว่าโล้นมันรู้ทุกเรื่องเขาหมายถึงใคร
ไม่ผมแค่จะพูดว่าคนนี้เขาพูดความจริงนะโล้นก็จริงรู้ทุกเรื่องก็จริงก็ผมถือว่าเป็นคำชม ผมก็ไม่ โล เถี ก ยงนะ สวยผมไม่เถียง ไม่เถียงเพราะอาจารย์โก้แกรู้ทุกเรื่องจริง ก็จริง ใช่ รู้ทุกเรื่องแต่จริงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยจริงสิ เราพูดหลับตาไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์โก้คุณโยนะครับที่มาร่วมรายการ แล้วเราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดูนะฮะว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ครับผม กับสถานการณ์ของตะวันออกกลาง ขอบคุณมากครับคุณโยครับ ครับ อาจารย์โก้ครับผมครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามพัฒนมนต์ที่กระผมเทงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ